คุณเคยตั้งคำถามไหมว่าอะไรคือเส้นแบ่งระหว่างอัจฉริยะกับคนบ้าสำหรับวงการเฮฟวี่เมทัลเส้นแบ่งที่ว่ามันอาจจะบางเฉียบจนมองไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงและวงที่เหยียบเส้นนั้นจนจมตีนคือ Dragon Forceวงดนตรีเมทัลส่วนใหญ่มักมีภาพจำที่ดุดันเกลี้ยวกล่อมและเต็มไปด้วยความมืดมนแต่พวกเวนนี่กับฉีกตำราทิ้งตั้งแต่วันแรกที่ตั้งวงพวกเขาสร้างดนตรีที่เร็วทะลุนรกซับซ้อนจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะเล่นสดได้เป๊ะทุกโน้ตแถมยังยัดซาวด์เอฟเฟกต์แบบวิดีโอเกมยุค 80 เข้าไปหน้าตาเฉยมันเหมือนคุณกำลังดูหนังสงครามระดับอีพิกที่มีฉากหลังเป็นเกมแพ็กแมนคุณอาจจะรู้จักพวกเขาผ่านเพลง Through the Fire and Flames ที่ถูกยกให้เป็นฝันร้ายระดับบอสในเกมกีตาร์ฮีโร่เพลงที่ทำให้เด็กหนุ่มทั่วโลกนิ้วพังกันเป็นแถบๆแต่รู้ไหมว่าภายใต้ความสำเร็จระดับปรากฏการณ์นั้นพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับคำดูถูกเหยียดหยามอย่างหนักหน่วงที่สุดครั้งหนึ่งในวงการเมทัลไอ้พวก18มงกุฎพวกมึงเล่นสดไม่ได้หรอกอาศัยแค่คอมพิวเตอร์เร่งเสียงละสินี่มันสตูดิโอฟอร์ชัดๆนี่คือคำด่าทอที่ถาโถมเข้าใส่วงดนตรีที่เพิ่งจะสร้างชื่อให้ตัวเองได้ไม่นานมันไม่ใช่แค่การวิจารณ์ผลงานแต่มันคือการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นนักดนตรีอย่างรุนแรงที่สุดคุณลองคิดดูสิครับว่าถ้าคุณทุ่มเทซ้อมกีตาร์จนเลือดแทบซิบแต่กลับโดนคนทั้งโลกตราหน้าว่าเป็นพวกหลอกลวงคุณจะทำยังไง Dragon Force เลือกวิธีที่บ้าระห่ำพวกเขาตัดสินใจที่จะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าไอสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์มันทำอะไรได้บ้างเมื่อถูกบีบให้ทะลุขีดจำกัดลอนดอนในช่วงปลายยุค 90 เมืองศูนย์กลางของวงการอันเดอร์กราวด์ที่วงดนตรีร็อกและเมทัลผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดวัยรุ่นท้องถิ่นจับกลุ่มตั้งวงซดเหล้าเถื่อนและทำตัวกลางตามสูตรสำเร็จของร็อกสตาร์แต่ท่ามกลางดงนักดนตรีหน้าตาดุดันและสวมเสื้อหนังสีดำพวกนั้นมีชายหนุ่ม2คนที่ดูยังไงก็ไม่เข้าพวกเขาคือ2คนนอกที่ไม่ได้โตมากับวัฒนธรรมผับบาร์ของลอนดอนแต่แบกรับความแปลกแยกของการเป็นคนพลัดถิ่นเอาไว้เต็มบ่าตัดภาพไปที่คนแรกเฮอร์แมนลีเขาเกิดที่ฮ่องกงและเหตุไปโตที่ฝรั่งเศสและมาลงเอยที่อังกฤษการเป็นเด็กเอเชียที่ต้องย้ายประเทศถึงหลายรอบมันหมายถึงการต้องพุ่งชนกับกำแพงภาษาและวัฒนธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสุดท้ายเขาพูดได้คล่องถึง3ภาษาทั้งอังกฤษฝรั่งเศสและกวางตุ้งสำหรับเขาตู้เกมอาร์เคดตามมุมถนนจึงกลายเป็นพื้นที่ที่เขาผูกพันเป็นพิเศษมันคือโลกที่ไม่ต้องอาศัยภาษาพูดมากมายแค่หยอดเหรียญจับคันโยกแล้วปล่อยให้เสียงอิเล็กทรอนิกส์8บิตโอบกอดเขาไว้และเมื่อเขาหันมาจับกีตาร์โชคชะตาก็เล่นตลกซ้ำสองมือกีตาร์ระดับโลกคนอื่นมักเริ่มเล่นกันตั้งแต่ 7-8 ขวบแต่เฮอร์แมนเริ่มคลำคลอตอนอายุ16 ปีซึ่งถือว่าโคตรจะสายเกินแกงสำหรับสายปั่นกีตาร์แถมตัวเขาเป็นคนถนัดซ้ายแต่สภาพการเงินที่ขัดสนบีบคอให้เขาต้องทนเล่นกีตาร์ของคนมือขวาไม่เอ้ยกูเริ่มช้ากว่าชาวบ้านเป็น10 ปีแถมไม่มีปัญญาซื้อกีตาร์คนถนัดซ้ายอีกถ้ากูไม่ซ้อมแบบเลือดสาดกูจะเอาอะไรไปสู้พวกแม่งวะเฮอร์แมนสะบดหน้ากระจกเขาต้องฝืนสรีระธรรมชาติซ้อมอย่างบ้าคลั่งวันละหลาย10 ชั่วโมงจนนิ้วแทบล็อกเลือดแทบซิบเพื่อที่จะโอนถ่ายเอาเสียงสังเคราะห์สุดซับซ้อนจากเกมแพ็กแมนมาสถิตอยู่ในสายกีตาร์ให้ได้ทีนี้ตัดภาพข้ามซีกโลกไปที่คนที่2แซมทอดแมนชายอังกฤษแท้ๆที่ดันถูกโชคชะตาเตะโด่งไปใช้ชีวิตเติบโตในนิวซีแลนด์ในยุค 80 ถึง 90 ที่อินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึงนิวซีแลนด์เปรียบเสมือนสุดขอบโลกที่มันเงียบสงบมีแต่ทุ่งหญ้าภูเขาและฝูงแกะซึ่งสำหรับเด็กวัยรุ่นที่เลือดพรุ่งพล่านด้วยดนตรีเมทัลแล้วความสงบสุขแบบนี้แม่งคือคุกที่มองไม่เห็นชัดๆไม่มีผับใต้ดินไม่มีวงดนตรีระดับโลกแวะมาทัวร์แถมแซมยังเริ่มเรียนกีตาร์คลาสสิกอย่างเข้มงวดตั้งแต่อายุ9 ขวบฝึกอ่านโน้ตและเล่นตามระเบียบแบบแผนดนตรีคลาสสิกมาตั้งแต่เด็กกูเกลียดความสงบสุขบัดซบนี่กูไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นเพลงคลาสสิกให้แกะฟังเว้ยขืนกูติดแงกอยู่ที่นี่วิญญาณกูคงเฉาตายหาแน่ๆกูจะไปลอนดอนความอึดอัดทะลุจุดเดือดแซมตัดสินใจทิ้งทุ่งหญ้าแสนสงบเก็บกระเป๋าข้ามทวีปบินมาลอนดอนตอนอายุ22 ปีเพื่อตามล่าหาความเกรี้ยวกราดของจริง และแล้วเบ้าหลอมแห่งลอนดอนก็ลากคอคนนอก2 คนนี้มาเผชิญหน้ากันจนได้แต่ก่อนจะไปถึงคืนชะตากรรมนั้นต้องเท้าความสักนิดว่าทั้งคู่มาเจอกันได้ยังไงมีวงดนตรีที่ชื่อ Demoniac ที่ไม่ได้ก่อร่างสร้างตัวที่ลอนดอนตั้งแต่แรกด้วยซ้ำแต่มันคือวง Black Metal ที่ปลุกปั้นขึ้นที่เวลลิงตันนิวซีแลนด์ตั้งแต่ปี 1993 โดยมีลินซี่ ดาวสันกับตัวแซมเองที่ใช้ชื่อในวงว่า Heimdall เป็นแกนหลัก
หลังจากลากวงตะเวนทัวร์ยุโรปกับวงระดับตำนานอย่าง Dark Tranquillity และ Enslave จนสุดทางดาวสันกับแซมก็ตัดสินใจปักหลักอยู่อังกฤษต่อไม่กลับนิวซีแลนด์อีกแล้วเดือนกรกฎาคมปี 1998 วงกำลังขาดมือกีตาร์คนที่ 2 พอดี และนั่นคือจังหวะที่เฮอร์แมนลีเดินเข้ามาเสียตำแหน่งนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญฟ้าลิขิตหรอกครับมันคือจังหวะที่คนพลัดถิ่น 2 คนบังเอิญมายืนอยู่ในวงเดียวกันต่างหากและตั้งแต่วันที่เฮอร์แมนเข้ามาซาวของเดโมนิแอกก็เริ่มเปลี่ยนเป็นทีละนิดจากแบล็กเมทัลดิบเถื่อนกลายเป็นพาวเวอร์เมทัลที่เร็วขึ้นมีเมโลดี้มากขึ้นเหมือนเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าเชื้อไฟบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นระหว่าง 2 คนนี้เดโมนิแอกเป็นวงสปีดและแบล็กเมทัลที่สับคอร์ดกันเร็วและรุนแรงระดับนรกแตกแต่ปัญหาคือซาวดั้งเดิมของวงมันยังมืดมนดิบเถื่อนและเต็มไปด้วยกลิ่นข่าวเลือดซึ่งมันขัดกับสันดานความเนิร์ดแฟนตาซีที่ฝังลากลึกอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเขาทั้งคู่อย่างสิ้นเชิงคือ1หลังซ้อมดนตรีเสร็จท่ามกลางความมืดมิดของลอนดอนเฮอร์แมนหันหน้าไปหาแซมแล้วพ่นไอเดียที่เป็นจุดกำเนิดของตำนานออกมาฟังนะเพื่อนกูว่าเรามาทำอะไรที่มันสว่างกว่านี้ดีไหมวะกูโคตรเอียนความดาร์กนี่เลยว่ะกูอยากได้ดนตรีที่มันเร็วกว่านี้ซับซ้อนกว่านี้แต่มีเมโลดี้ที่อลังการเหมือนดนตรีประกอบเกม RPG อ่ะมึงเข้าใจกูปะแซมสยะยิ้มแววตาของเขาเป็นประกายเหมือนเจอคนบ้าประเภทเดียวกันเอาดิวะถ้ามึงกล้าบ้ากูก็กล้าลุยเราจะสร้างดนตรีที่เร็วจนพวกวงเดสเมทัลยังต้องเรียกพี่เลยไอ้สลัดนั่นแหละครับการบรรจบกันของคนแปลกแยก2คนผู้ใช้ความโดดเดี่ยวในวัยเยาว์มาเป็นเชื้อเพลิงละทิ้งความมืดมิดและหันหน้าเข้าสู่ความเร็วขีดสุดเพื่อเตรียมสร้างอสุรกายที่จะมาตบหน้าวงการเมทัลให้หันขวับปี 1999 กรุงลอนดอนต้อนรับการจุติของอสุรกายตัวใหม่เฮอร์แมนลีและแซมชอตแมนเพิ่งย้ายตัวจากเดโมนิแอกมาหมาดๆกำลังมองหานักร้องนำที่จะมาเติมเต็มวิสัยทัศน์ของพวกเขาแล้วโชคชะตาก็พัดพาเอาประกาศหาวงที่ปักหมุดไว้ที่บอร์ดห้องอัดเสียงแห่งหนึ่งในลอนดอนเข้ามาสะดุดตาเจ้าของประกาศคือ CP เทียบชายชาวแอฟริกาใต้อีกคนที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตามหาฝัน CP เกิดวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 1974 ที่เมืองแคลนวิลเลียมและโตมาบนไร่กล้วยกับลิ้นจี่ที่ฮาซี่วิลส์ตั้งแต่อายุแค่3ขวบเขาชอบยกช้อนขึ้นมาแนบปากแกล้งทำเป็นไมโครโฟนร้องเพลงตามวิทยุทั้งวันเหมือนโลกกำลังบอกใบ้ชะตาชีวิตเขาไว้ล่วงหน้าส่วนชื่อ CP ที่หลายคนยังสงสัยว่าย่อมาจากอะไรความจริงคือไม่ได้ย่อจากอะไรไหนเลยครับมันคือชื่อจริงที่สลักอยู่ในสูติบัตรตั้งแต่เกิดตั้งตามอักษรย่อของปู่ที่ชื่อว่าแซคเคอรีพอลเจ้าของประกาศคนนี้กำลังตามหาวงที่จะมารับเขาเข้าไปเปล่งพลังเสียงอยู่พอดีและพลังเสียงที่ว่านั้นไม่ธรรมดาเลยสักนิดเพราะ CP มีเสียงหายากระดับเคาน์เตอร์เทเนอร์เสียงผู้ชายที่ทะยานขึ้นไปถึงระดับอัลโตโซปราโนของผู้หญิงได้ทั้งยังโตมากับไอดอลที่หลากหลายสุดขั้วตั้งแต่บองโจวีแมทาลิก้าจูดัสพีสไปจนถึงสกิดโลทันทีที่ทั้งคู่ติดต่อไปและได้ยินเสียง CP เปิดปากโชว์พลังเสียงแผดสูงปรี๊ดทะลุเพดานแบบที่ไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนเฮอร์แมนและแซมก็รู้ทันทีว่านี่แหละคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญพวกเขาสถาปนาวงขึ้นมาโดยใช้ชื่อแรกเริ่มว่า Dragon Heart โดยมีมือเบสคนแรกสุดคือสตีฟสกอตแต่สตีฟอยู่ร่วมหัวจมท้ายได้แค่แป๊บเดียวหมอนี่ก็ตัดสินใจชิ่งหนีไปซบวงที่มีอยู่แล้วชื่อ Shadow Keep แทนตำแหน่งมือเบสที่ว่างลงจึงตกไปเป็นของดิคคอนฮาร์เปอร์ชาวแอฟริกาใต้อีกคนซึ่งไม่ใช่คนแปลกหน้าเลยสักนิดเพราะเขาคืออดีตมือเบสทัวร์ของวงเดโมนิแอกวงเก่าของเฮอร์แมนกับแซมนั่นเองก่อนหน้านั้นดิคคอนเองก็ผ่านสมรภูมิใต้ดินมาไม่น้อยเขาคุกคลีอยู่ในวงการพังเมทัลอันเดอร์กราวด์ของแอฟริกาใต้กับวง Voice of Destruction ที่แม้จะเป็นวงเล็กๆแต่ก็เคยลากทัวร์ข้ามไปยุโรปมาแล้วในปี 1996แต่เดี๋ยวก่อนวิสัยทัศน์ของเฮอร์แมนที่เคยลั่นวาจาไว้ว่าอยากได้ดนตรีที่สว่างไสวมีเมโลดี้ความอลังการแบบเกม RPG และเสียง8บิตมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริงได้เลยถ้าขาดชายคนนี้ในปี 2001 วงได้อ้าแขนรับฟันเฟืองชิ้นสำคัญอีกคนชื่อวาดิมพรูซานอฟมือคีย์บอร์ดซาวปีศาจที่ลืมตาดูโลกในยูเครนก่อนจะอพยพมาอยู่อังกฤษวาดิมเริ่มเล่นเปียโนตั้งแต่อายุ8ขวบและเข้าโรงเรียนดนตรีอย่างเป็นทางการแต่พอเรียนได้สัก3ปีก็เบื่อเสียก่อนเลิก
กเรียนแบบทางการแล้วหันมาฝึกด้วยตัวเองแทนจิตวิญญาณข้างในมันคือความขบถและดนตรีเมทัลมาตลอดหมอนี่ไม่ใช่พ่อหนุ่มคีย์บอร์ดจืดชืดที่ยืนกดแป้นนิ่งๆเป็นฉากหลังแต่เขาคือความวิปลาสเดินได้วาดิมมักจะสะพายเคท่าวิ่งผ่านไปทั่วเวทีและบ่อยครั้งที่เขาสับคีย์บอร์ดด้วยลิ้นจนแฟนๆลือกันไปทั่วว่าเขาเอาหน้าผากโขกแป้นเล่นด้วยซ้ำถึงขนาดที่ตัวเขาเองต้องออกมาแก้ข่าวเองว่าหลายคนคิดว่าผมเล่นด้วยหน้าแต่จริงๆไม่ใช่นะแค่ต้องสังเกตให้ดีกว่านี้สิวะเสียงซินธิไซเซอร์สุดซับซ้อนของเขานี่แหละคือเวทมนต์ที่เสกให้ดนตรีของวงมีกลิ่นอายของวิดีโอเกมอย่างที่เฮอร์แมนใฝ่ฝันนี่คือไลน์อัพบุกเบิกที่รวมเอาคนพลัดถิ่นจากทั่วทุกมุมโลกมาสุมหัวกันได้อย่างเหลือเชื่อภาพลักษณ์ที่พวกเขาอยากให้โลกเห็นคืออัศวินขี่มังกรผู้สง่างามแต่ความเป็นจริงหลังเวทีในยุคแรกมันโคตรจะทุลักทุเลและวินาศสันตโลนึกภาพตามผมนะครับผับใต้ดินแคบๆเหม็นอับสมาชิกวงวัยกลัดมันซัดเบียร์และวิสกี้กันแทบไม่ลืมหูลืมตาก่อนขึ้นเวทีพอถึงเวลาต้องปีนขึ้นไปสับกีตาร์ด้วยความเร็วแสงในสภาพที่สติสัมปชัญญะหลุดลอยผลลัพธ์ที่ได้คือความบรรลัยครับนิ้วพันกันมั่วซาวตีกันเละเทะจนแทบหาความไพเราะไม่เจอไอ้พวกขี้เมาเฮงซวยนี่พวกมึงมาเล่นดนตรีหรือมาแดกเหล้าฟรีวะเสียงกีตาร์เละเป็นขี้เลยเวนเสียงตะโกนด่าทอพร้อมกับแก้วพลาสติกที่ปาขึ้นมาบนเวทีคือของขวัญที่พวกเขาได้รับเป็นประจำแต่นั่นแหละครับวัยรุ่นเลือดเดือดมีหรือจะสนพวกเขายังคงหน้าด้านสาดความเถื่อนต่อไปในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังคงต้องต่อสายโทรศัพท์เสียงดังอีทอาร์ตพวกเขาใช้วิธีดิบๆด้วยการอัปโหลดเพลงเดโมลงบนเว็บไซต์ mp3.com และมันกลายเป็นปรากฏการณ์หน้าใหม่ยอดดาวน์โหลดทะลุพุ่งกว่า 500,000 ครั้งซึ่งโคตรจะมหาศาลในยุค .com ตัวเลขนี้กระแทกตาแมวมองของค่าย Noise Record ค่ายเพลงระดับตำนานจากเยอรมนีหนึ่งในค่ายที่วางรากฐานให้กับวงการ Power Metal ยุโรปพวกเขารีบบินมาจับไอ้พวกเด็กบ้าพวกนี้เซ็นสัญญาทันทีแต่ก่อนที่อัลบั้มแรกจะได้วางขายในปี 2002 อุปสรรคชิ้นใหญ่ก็พุ่งชนหน้าพวกเขาอย่างจังมีจดหมายเตือนยุติการกระทำจากทนายความลอยมาเสียบหน้าประตูหลายคนในเว็บบอร์ดมักจะเล่ากันลือผิดๆว่าพวกเขายังโดนค่ายหนังฮอลลีวูดเรื่อง Dragon Heart ฟ้องแต่ความจริงคือมันมีวง Power Metal จากบราซิลที่ชื่อ Dragon Heart ก่อตั้งและออกอัลบั้มตัดหน้าไปก่อนแล้วต่างหากถ้าฝืนใช้ชื่อนี้ต่อไปพวกเขาจะขายแผ่นและออกทัวร์นอกประเทศไม่ได้เลยเชี่ยเอ้ยถ้าไม่ยอมเปลี่ยนชื่อวงตอนนี้มีหวังโดนไอ้พวกบราซิลฟ้องจนหมดตูดแน่กูจะไม่ยอมจบเหตุตั้งแต่ยังไม่ทันออกเทปหรอกเว้ยแซมท็อตแมนตบโต๊ะสั่งการอย่างหัวเสียก่อนที่พวกเขาจะลื้อป้ายชื่อเดิมทิ้งแล้วสถาปนาชื่อใหม่ที่ดุดันและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม Dragon Force เมื่อได้ชื่อใหม่และค่ายเพลงยักษ์ใหญ่หนุนหลังพวกเขาก็ลุยอัดอัลบั้มเดบิวต์ Valley of the Damned เพื่อเตรียมตัวปล่อยในปี 2003 แต่เส้นทางของนักรบไม่เคยปราศจากรอยแผลระหว่างที่วงกำลังก่อร่างสร้างตัวบาดแผลแรกและเป็นแผลที่ลึกเอาการก็เกิดขึ้นกับดิคคอนฮาร์เปอร์มือเบสของวงการเล่นดนตรีที่เร็วกว่านรกไม่ใช่เรื่องตลกมันลีดเล้นสรีระร่างกายของมนุษย์จนถึงขีดสุดและในที่สุดเส้นเอ็นที่มือของดิคคอนก็ฉีกขาดสาหัสจนต้องถูกหามเข้าห้องผ่าตัดด่วนหมอบอกว่าเอ็นมือซ้ายกูพังพินาศแล้วว่ะเพื่อนถ้ากูฝืนสับเบสความเร็วบัดซบนี้ต่อกูคงต้องเสียมือนี้ไปตลอดชีวิตดิคคอนเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงที่แตกสลายอาการบาดเจ็บครั้งนี้รุนแรงเกินกว่าจะกัดฟันทนเขาจับใจต้องวางเบสแล้วเดินหันหลังออกจากวงไปในปี 2002 ทิ้งให้ Dragon Force ต้องเผชิญกับการสูญเสียสหายร่วมรบเป็นครั้งแรกแต่เอ็นที่มือพังไม่ได้ฆ่าไฟดนตรีในตัวเขาหรอกครับภายหลังดิคคอนก็โผล่กลับมาอีกครั้งกับวงดูมเมทัลสัญชาติอังกฤษชื่อพาแกนอัลทราเปลี่ยนจากความเร็วระดับนรกแตกไปเป็นความหนักหน่วงเชื่องช้าแทนคนละขั้วกับ Dragon Force โดยสิ้นเชิงแต่ก็พิสูจน์ว่านักรบคนนี้ไม่มีวันวางมือจากดนตรีจริงๆนี่เป็นเพียงบททดสอบเล็กๆเท่านั้นเพราะความกดดันและเผด็จการหลังเวทีที่แท้จริงกำลังรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า ปี 2004 วงการเมทัลกำลังถูกกลืนกินด้วยกระแสความหม่นหมองและเนิบช้าแต่ Dragon Force ตัดสินใจสาดน้ำมันเข้ากองไฟแล้วโยนลูกระเบิดที่ 2 ตามลงไปอัลบั้ม Sonic Firestorm ถูกปลดปล่อยออกมาและนี่แหละครับคือจุดที่พวกเขาตอกเสาเข็มบัญญัติคำศัพท์ว่า Extreme Power Metal ขึ้นมาประดับวงการโดยแปะหลาไว้บนสติกเกอร์หน้าปกอัลบั้มอย่างเป็นทางการแต่คำจำกัดความนี้ไม่ได้ลอยมาจากอากาศหรือแค่นั่งเทียนคิดคำเท่ๆหรอกนะครับแต่มันระเบิดขึ้นเพราะการมาถึงของเค
รื่องยนต์คู่ชิ้นใหม่ที่วงเพิ่งดึงตัวเข้ามาเสียบก่อนที่จะเข้าห้องอัด Sonic Firestorm เพื่อยกระดับความวิปลาสชิ้นแรกคือเดฟแม็กอินทอสมือกลองสายโหดไอ้หมอนี่ไม่ได้มาจากวงป๊อปร็อกไก่กาอาราเล่แต่เขาคือเครื่องจักรสังหารจากวงซิมโฟนิกแบล็กเมทัลสัญชาติอังกฤษระดับตำนานอย่างบอลซากอตการดึงตัวเดฟเข้ามาคือการนำอาวุธร้ายของสหายแบล็กเมทัลอย่างการตีกลองแบบบรัสบีทและการลัวกระเดื่องคู่ด้วยความเร็วทะลุนรกมายัดใส่ในเพลง Power Metal หน้าตาเฉยชิ้นส่วนที่ 2 คือการมาอุดรอยรั่วในตำแหน่งเบสที่ว่างลงเอเดียนแลมเบิร์ตไอ้หนุ่มจากเมืองไบรตันหมอนี่เคยคุกคลีอยู่ในวงการโปรเกรสซีฟพาวเวอร์เมทัลใต้ดินกับวง Intense มาหลายปีอาวุธคู่กายของเขาคือเบส6สายและทักษะการสับนิ้วที่โคตรจะรวดเร็วและแม่นยำการสับเบสและหวดกองให้เร็วจนนรกแตกแบบนี้ไม่ใช่นักดนตรีทุกคนบนโลกจะทำได้เฮอร์แมนและแซมต้องการคนที่บ้าพอที่จะวิ่งตามความเร็วของพวกเขาให้ทันไอ้เดฟไอ้เอเดรียนพวกมึงฟังนะกูต้องการให้ลายเบส6สายของมึงสับไปพร้อมกับกระเดื่องคู่แบบแบล็กเมทัลเอาให้เร็วกว่าที่พวกมึงเคยเล่นมาทั้งชีวิตเอาให้พวกวงเดธเมทัลแม่งต้องร้องขอชีวิตไปเลยเว้ยลองจินตนาการถึงรถสปอร์ตที่ถูกกดคันเร่งจนมิดไมล์แล้วเบรกแตกดูสิครับดนตรีในอัลบั้มนี้มันบ้าคลั่งระดับนั้นเสียงกระเดื่องของเดฟรัวกระหน่ำเหมือนปืนกลประสานกับสเต็ปนิ้วบนเบส6สายของเอเดรียนและเมื่อบวกเข้ากับการสอบประสานของกีตาร์คู่ระหว่างเฮอร์แมนกับแซมซาวของพวกเขามันหลุดโลกไปไกลกว่าพาวเวอร์เมทัลธรรมดาทั่วไปแล้วแต่นอกเหนือจากเปลือกนอกที่ดูเหมือนความสมานฉันท์ของเหล่าอัศวินแห่งเสียงเพลงหลังกำแพงห้องอัดกลับซ่อนสมรภูมิอันเงียบงันเอาไว้มันคือสมรภูมิแห่งการต่อรองอำนาจเฮอร์แมนลีและแซมทอดแมนไม่ใช่แค่มือกีตาร์คู่บุญแต่พวกเขาคือพระเจ้าของ Dragon Force 2 คนนี้คือผู้กุมบังเหียนสถาปนาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลควบคุมทิศทางดนตรีโปรดักชันและการแต่งเพลงทั้งหมดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่มีพื้นที่ประชาธิปไตยในห้องซ้อมไม่มีที่ว่างให้สมาชิกคนอื่นมาเสนอหน้าแชร์ไอเดียมากนักฟังนะเว้ยวงนี้กูกับไอแซมสร้างมาทิศทางทุกอย่างพวกกูต้องเป็นคนเคาะเท่านั้นใครรับกติกาข้อนี้ไม่ได้ก็เชิญใส่หัวไปบรรยากาศแห่งความเผด็จการนี้ลอยคะคลุ้งและกดทับสมาชิกคนอื่นๆรอยร้าวที่ซุกซ่อนไว้ใต้ผมเริ่มปีแตกให้เห็นในช่วงปลายปี 2005 เมื่อเอเดรียนแลมเบิร์ตประกาศเก็บกระเป๋าลาออกจากวงแบบกระทันหันก่อนที่อัลบั้มชุดใหม่จะคลอดสื่อมวลชนและหน้ากระดาษ PR ประโคมข่าวอย่างสวยหรูว่าเอเดรียนขอลาออกเพราะต้องการเวลาไปดูแลลูกชายที่เพิ่งคลอดฟังดูเป็น Family Man ผู้แสนอบอุ่นใช่ไหมครับแต่นั่นมันแค่ฉากหน้าที่ค่ายเพลงและวงสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณเชื่อความจริงมันมืดมนกว่านั้นเยอะเอเดรียนสารภาพความอัดอั้นตันใจในบทสัมภาษณ์ภายหลังว่าสาเหตุที่แท้จริงคือความแตกต่างทางดนตรีกับไอ้2บอสใหญ่นั่นแหละกูทนเป็นหุ่นเชิดให้พวกมึงกดหัวไม่ไหวแล้วเว้ยเพลงก็เพลงพวกมึงไอเดียกูก็ปัดตกหมดงั้นเชิญพวกมึงเล่นกันเอง2คนให้พอใจเลยเวนกูไปเลี้ยงลูกยังมีความสุขกว่าการเดินจากไปของเอเดรียนไม่ใช่แค่เหตุการณ์บังเอิญแต่มันคือแพทเทิร์นที่ฝังลึกเป็น DNA ในประวัติศาสตร์ของ Dragon Force ใครก็ตามที่เคมีไม่ตรงกับผู้กุมอำนาจทั้งสองไม่ช้าก็เร็วต้องกระเด็นออกจากวงไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่นี่แหละครับคือราคาที่ต้องจ่ายเฮอร์แมนและแซมยอมแลกมิตรภาพกับการคุมอำนาจเบ็ดเสร็จเพื่อรีดเล้นความสมบูรณ์แบบขีดสุดออกมาให้ได้และความเผด็จการนี้เองที่กำลังจะหลอมรวมเป็นอาวุธทำลายล้างที่เตรียมถล่มวงการดนตรีและโลกวิดีโอเกมให้ราบคาบในก้าวต่อไปความสำเร็จของอัลบั้ม Sonic Firestorm ไม่ได้หยุดอยู่แค่ยอดขายแต่มันคือบัตรผ่านประตูที่พาพวกเขาออกไปทัวร์คอนเสิร์ตแบบลืมตายเฮอร์แมนและแซมลากวงตะเวนสับกีตาร์ไปทั่วทวีปเป็นวงเปิดให้กับตำนานอย่าง Iron Maiden และ WASP การแสดงสดที่บ้าพลังและเร็วกว่านรกทำให้ชื่อของ Dragon Force กลายเป็นของแรร์ที่ถูกพูดถึงปากต่อปากกึกก้องไปทั่วเกาะอังกฤษอ่างปลาอย่าง Noise Record เริ่มเล็กเกินไปสำหรับมังกรตัวนี้แล้วครับและเมื่อผลงานมันเตะตาขนาดนี้มีหรือที่ฉลามยักษ์จะพลาด Roadrunner Record ค่ายเพลงระดับมหาอำนาจของวงการเมทัลพวกเขามองเห็นศักยภาพของไอ้พวกเด็กบ้ากลุ่มนี้จึงไม่รอช้าที่จะโยนสัญญาก้อนโตกระชากตัว Dragon Force มาร่วมชายคาเตรียมพร้อมจะปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ลูกใหม่ที่ชื่อว่า Inhuman Rampage แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องนี้มีรายละเอียดที่ต้องเล่าให้ครบถ้วนแม้เอเดรียนแลมเบิร์ต
จะประกาศลาออกจากวงอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคม 2005 แต่ก่อนหน้านั้นเขายังคงอยู่กับวงมาตลอดช่วงการอัดเสียง Inhuman Rampage ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงกันยายนปีเดียวกันนั่นแปลว่าเสียงเบสที่ได้ยินในอัลบั้มระดับตำนานนี้ไม่เว้นแม้แต่เพลง Through the Fire and Flame เวอร์ชันสตูดิโอคือฝีมือของเอเดียนเองทั้งหมดแต่ปรากฏในเครดิตอัลบั้มฐานะนักดนตรีรับเชิญเพราะพอแผ่นวางขายจริงเขาออกจากวงไปแล้วทันทีที่เอเดรียนประกาศลาออกวงก็ต้องรีบหาคนมาอุดรอยรั่วให้เร็วที่สุดก่อนที่เวิร์ทัวร์โปรโมทอัลบั้มจะเริ่มขึ้นและสายตาของเฮอร์แมนก็ไปสะดุดเข้ากับชายชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งเฟเดริก เลอแคลร์เฟรดคืออดีตมือกีตาร์และคีย์บอร์ดจากวง Power Metal สัญชาติฝรั่งเศสชื่อ Heavenly การดึงตัวเขาบินข้ามน้ำเข้าทะเลมาครั้งนี้ตอนแรกเป็นเพียงแค่การจ้างมาเป็นมือเบสทัวร์เฉพาะกิจเพื่อกู้วิกฤตหน้างานแล้วออกไปแบกรับหน้าที่เล่นสดแทนเอเลียนเท่านั้นแต่ใครจะไปคิดว่าไอ้หมอนี่แม่งคือของจริงด้วยทักษะดนตรีที่โคตรจะรอบด้านและการสับเบสที่เข้าขากับความเร็วทะลุนรก 200 BPM ของเฮอร์แมนและไอแซมได้อย่างไร้รอยต่อบนเวทีเฟเดริกจึงสอบผ่านฉลุยและถูกสถาปนาจากมือเบสทัวร์ให้กลายเป็นสมาชิกตัวจริงอย่างเป็นทางการในปี 2006 แม้จะไม่ใช่คนอัดเสียงเบสในตัวอัลบั้มแต่เฟรดคือคนที่แบกรับหน้าที่เล่นเพลงเหล่านี้สดบนเวทีทั่วโลกตลอดทัวร์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้การเข้ามาของเฟรดผสานกับเสียงร้องของ CP เทรียดคีย์บอร์ดของวาดิม พูซานอฟและกลองปืนกลของเดฟ แม็กอินทอสทำให้ไลน์อัพที่ออกทัวร์ชุดนี้กลายเป็นขุมกำลังชุดทองคำที่แฟนๆยกย่องว่าแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงและเมื่อขุมกำลังพร้อมอาวุธทำลายล้างระดับโลกก็ถูกปลดปล่อยปี 2006 มังกรตัวนี้ก็ติดปีกเหล็กพร้อมพ่นไฟใส่หน้าคนทั้งโลกซิงเกิลเปิดอัลบั้มอย่าง Through the Fire and Flame ถูกปล่อยออกมาประจันบานมันคือเพลงบัดซบที่สับคอร์ดด้วยความเร็วทะลุ 200 BPM ท่อนโซโล่กีตาร์คู่ที่ซับซ้อนรวดเร็วและยาวเหยียดราวกับจะสูบวิญญาณคนเล่นแต่นั่นมันแค่จุดเริ่มต้นของความเดือดดาลครับชะตากรรมของวงนี้มันพลิกผันไปตลอดการแบบพลิกฝ่ามือเมื่อผู้สร้างเกมแนวดนตรีที่ฮิตที่สุดในยุคนั้นอย่างกีตาร์ฮีโร่3 Legend of Rock ปี 2007 ดันอุตริเอาเพลงนี้ไปใส่เป็นด่านบอสสุดโหดในเกมลองคิดภาพเด็กหนุ่มวัยรุ่นทั่วโลกนับล้านคนนั่งจ้องจอทีวีกำจอยกีตาร์พลาสติกที่มีปุ่มสี5ปุ่มไว้ในมือแน่นจนเหงื่อแตกพลักสายตาจดจ่ออยู่กับตัวโน้ตที่ล่วงหล่นลงมาจากจอราวกับพายุหาฝนพอถึงท่อนโซโล่ปุ๊บนิ้วของพวกเขาก็พันกันยุ่งเหยิงจนกดพลาดรัวๆจนเกมโอเวอร์แทบจะในทันทีไอ้เชี่ยเอ้ยนิ้วกูจะพังเพลงเฮ่อะไรของพวกมึงวะเนี่ยมนุษย์ที่ไหนมันจะไปกดทันวะไอ้พวกสัตว์ประหลาดความหัวร้อนและเสียงสะบดด่าของเกมเมอร์ทั่วโลกกลับกลายเป็นน้ำมันชั้นดีที่สาดเข้าใส่กองไฟแห่งความโด่งดัง Through the Fire and Flame กลายเป็นบททดสอบของความขลังของเหล่าเกมเมอร์ใครที่กดเพลงนี้ผ่านในโหมด Expert แบบ Perfect ถือว่าเป็นเทพเจ้าเดินดินปรากฏการไวรัลนี้ส่งผลให้ตัวเลขพุ่งทะยานจนวงการเมทัลต้องขยี้ตาดูอัลบั้ม Inhuman Rampage กระชากตัวเองขึ้นไปยึดอันดับ 70 บนชาร์ต UK อัลบั้มชาร์ตและพุ่งทะลุไปถึงอันดับ 5 ในประเทศญี่ปุ่นไม่แค่นั้นครับมันยังฟันยอดขายระดับแผ่นเสียงทองคำจากทั้งฝั่งอเมริกาและอังกฤษไปครองหน้าตาเฉยซึ่งสถิติตัวเลขระดับนี้เป็นเรื่องที่แทบจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยกับวงดนตรีสายสปีดเมทัลที่เล่นเร็วทะลุนรกขนาดนี้แต่ตัวเพลง Through the Fire and Flame เองต่างหากที่ทำสถิติเหนือกว่าตัวอัลบั้มไปอีกขั้นมันคือซิงเกิลเดียวในประวัติศาสตร์วงที่ไต่ขึ้นไปถึงชาร์ตบิลบอร์ดฮอต100ของอเมริกาได้สำเร็จและแคนาเดียนฮอต100อันดับที่ 61 กวาดยอดขายไปกว่า 1.1 ล้านชุดในสหรัฐตัวเลขระดับนี้คือสิ่งที่วงสปีดเมทัลแทบไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน Dragon Force ทำลายกำแพงวัฒนธรรมจนลาบคาบพวกเขาไม่ได้เป็นแค่วงดนตรีเฉพาะกลุ่มสำหรับพวกใส่เสื้อยืดสีดำและสวมแจ็คเก็ตหนังอีกต่อไปแต่พวกเขากลายเป็นไอคอนเป็นเทพเจ้าของกลุ่มคนบ้าเกมหลายล้านคนทั่วโลกดนตรีของพวกเขาเปิดประตูมิติเชื่อมโลกของชาวร็อกและโลกของเนิร์ดเกมเมอร์ที่ไม่เคยบรรจบกันให้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างสง่างามนี่คือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาได้เสวยสุขบนบัลลังก์ที่สร้างมาจากจอยกีตาร์พลาสติกและความเร็วแสงอย่างแท้จริงแต่ทว่าเหรียญย่อมมี2ด้านเสมอความสำเร็จระดับปรากฏการณ์นี้เปรียบเสมือนดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงพวกเขาอย่างจังการออกทัวร์อย่างหนักหน่วงคิวโชว์ที่แน่นเอียดบวกกับไลฟ์สไตล์การปาร์ตี้ซัดเบียร์ของสมาชิกวงทำให้สภาพร่างกายของพวกเขาเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็วเมื่อคุณต้องขึ้นเวทีไปสับกีตาร์ความเร็ว200 BPM ทุกคืนในสภาพที่เมาค้างและเหนื่อยล้าความผิดพลาดบนเวที
ก็เริ่มปรากฏให้เห็นและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเสียงกระซิบในโลกอินเทอร์เน็ตเสียงกระซิบที่ตั้งคำถามว่าเพลงที่เร็วกว่านรกพวกนี้พวกเขาสามารถเล่นมันได้จริงๆบนเวทีหรือมันเป็นแค่ภาพลวงตาที่สร้างขึ้นในห้องอัดกันแน่และระเบิดลูกใหญ่ที่เกิดจากความกังขานี้กำลังจะตุ้มใส่หน้าพวกเขาในเวทีที่ใหญ่ที่สุดนำไปสู่วิกฤตศรัทธาในอีกไม่ช้าท่ามกลางพายุแห่งความสำเร็จหายนะที่เกิดจะทำลายวงจนป่นปี้ก็คืบคลานเข้ามาในปี 2006 ช่วงเวลาที่ควรจะเป็นจุดสูงสุดกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ตามมาหลอกหลอนพวกเขาไปอีกหลายปีถ้าความสำเร็จจากกีตาร์ฮีโร่คือสวรรค์เหตุการณ์ที่เทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Glass Pop Metal Meeting ก็คือนรกขุมที่ลึกที่สุดบนเวทีที่พวกเขาควรจะขึ้นไปประกาศศักดาทุกอย่างที่สามารถผิดพลาดได้แม่งพร้อมใจกันพังพินาศแบบโดมิโนเริ่มจากระบบเสียงมอนิเตอร์บนเวทีดับสนิทสำหรับวงที่ต้องสับกีตาร์ความเร็ว200 BPM การไม่ได้ยินเสียงตัวเองและเสียงกระเดื่องกองของเพื่อนร่วมวงมันก็เหมือนการปิดตาขับรถสปอร์ตเหยียบมิดไมค์นั่นแหละครับแต่ความชิบหายยังไม่จบแค่นั้นช่างเทคนิคหลังเวทีดันทำงานพลาดส่งกีตาร์ที่ไม่ได้เช็คสายมาให้เฮอร์แมนลีในแวดวงกีตาร์รู้กันดีว่าเฮอร์แมนใช้ระบบคันโยกฟอยล์โรสซึ่งมีจุดอ่อนสำคัญคือถ้าสายเพี้ยนแค่นิดเดียวแรงตึงมันจะเสียสมดุลแล้วกีตาร์ทั้งตัวจะเพี้ยนบรรลัยแบบกู่ไม่กลับทันทีแม้จะไม่มีใครออกมายืนยันฟันธงว่านี่คือสาเหตุทางเทคนิคเป๊ะๆในวันนั้นแต่นักดนตรีหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตได้ไม่ยากว่ากลไกปราบเซียนนี้แหละที่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โชว์วันนั้นกลายเป็นโศกนาฏกรรมทางเสียงดนตรีบัดซบเสียงกีตาร์กูหายไปไหนวะกูนึกว่าตัวเองสับกีตาร์เด็กเล่นอยู่แม่งเพี้ยนชิบหายเท่านั้นยังไม่พอครับต้องไม่ลืมว่ายุคนั้น Dragon Force คือวงที่มีอีโก้ความห้าวเป้งทะลุประหลอดพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องการเป็นวงขี้เมาซัดเบียร์กันบนเวทีประหนึ่งน้ำเปล่าถึงขนาดที่เฮอร์แมนเคยให้สัมภาษณ์ว่าแซมดื่มอย่างน้อย10ขวดก่อนขึ้นโชว์แถมยังอุตริเอาแทมโพลีนมาวางไว้บนเวทีเพื่อกระโดดตีลังกาสับกีตาร์โชว์ความเท่ลองนึกภาพคนเมากระโดดเด้งดึงบนตะข่ายในขณะที่หูไม่ได้ยินเสียงมอนิเตอร์และกีตาร์ในมือก็เพี้ยนสุดกู่ดูสิครับโชว์วันนั้นแม่งเลยเละเทะจนไม่เหลือชิ้นดีและจำไว้ว่านี่คือปี 2006 ยุคที่แพลตฟอร์มอย่าง YouTube เริ่มทรงพลังคลิปวิดีโอความผิดพลาดหน้าเวทีถูกอัปโหลดและส่งต่อเร็วกว่าไฟลามทุ่งชาวเน็ตไม่ได้แค่ด่าลอยๆนะครับแต่พวกเฮเตอร์ลงทุนเอาคลิปการแสดงสดมาสโลว์ดาวน์จับผิดสเต็ปนิ้วของเฮอร์แมนและแซมแบบเฟรมต่อเฟรมทฤษฎีสมคบคิดจุดประเด็นขึ้นกลางเว็บบอร์ดเมทัลทั่วโลกพวกเขากล่าวหาว่า Dragon Force เป็นพวก18มงกุฎที่แอบใช้โปรแกรม Pro Tools เร่งความเร็วเพลงในห้องอัดให้ฟังดูเร็วกว่าที่เล่นได้จริงบนเวทีกูว่าแล้วไอ้พวกหลอกลวงค้นหาอะไรจะสับกีตาร์เร็วขนาดนั้นได้พวกแม่งเล่นสดไม่ได้หรอกอาศัยแต่โปรแกรมคอมพิวเตอร์เล่นเสียงทั้งนั้นแหละนี่มันไม่ใช่ Dragon Force หรอกเว้ยนี่มันไอ้พวกวง Studio Force ชัดๆคำด่าทอและฉายา Studio Force พุ่งเป้าไปที่ศักดิ์ศรีของพวกเขาโดยตรงมันคือมีดที่กรีดลึกลงไปเหยียบย่ำทักษะและความพยายามทั้งหมดที่พวกเขาสร้างมาวงถูกตราหน้าด้วยฉายาที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับคนเป็นนักดนตรีแฟนเพลงเริ่มกังขาสื่อมวลชนเริ่มตั้งคำถามแรงกดดันมหาศาลถาโถมเข้าใส่เฮอร์แมนแซมและสมาชิกทุกคนถูกต้อนให้จนตรอกอยู่บนหน้าผาแห่งความอัปยศในตอนนี้พวกเขามีทางเลือกแค่2ทางจะยอมแพ้ยอมรับฉายา Studio Force แล้วก้มหน้าหนีออกจากวงการหรือจะกลืนเลือดเลิกเมาเลิกกระโดดแทมโพลีนแล้วงัดทุกสิ่งที่มีในชีวิตเพื่อพิสูจน์ให้พวกปากหอยปากปูรู้ว่าของจริงมันเป็นยังไงคำว่าเฮเตอร์ในโลกของดนตรีคืออะไรพวกมันก็คือนักเลงคีย์บอร์ดที่นั่งซ่อนตัวอยู่หลังจอมอนิเตอร์ในห้องมืดๆคอยจ้องจับผิดสาดโคลนและรอเหยียบย่ำคุณในวันที่คุณล้มพวกที่รวมหัวกันตราหน้าพวกเขาด้วยฉายา Studio Force นั่นแหละครับสำหรับนักดนตรีที่ทุ่มเทซ้อมจนเลือดตาแทบกระเด็นการโดนสบประมาทว่ามึงมันของปลอมอาศัยคอมพิวเตอร์ช่วยเล่นมันคือการหยามเกียรติและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีขั้นสูงสุดมันคือคำด่าที่ต้องชำระแค้นและพิธีตบหน้าพวกเฮเตอร์ให้เจ็บแสบที่สุดไม่ใช่การไปนั่งเถียงในเว็บบอร์ดแต่คือการเอาผลงานฟาดแสกหน้าให้พวกแม่งหุบปากแทนที่วงจะถอดใจเฮอร์แมนแซมและพลพรรคมังกรเหล็กกลับเลือกที่จะกลืนเลือดตัวเองแล้วมุดหัวกลับเข้าห้องอัดเพื่อสร้างอาวุธทำลายล้างชิ้นใหม่และในปี 2008 อาวุธชิ้นนั้นก็ถูกปล่อยออกมาประจันบานในชื่อ Ultra Beat Down แค่ชื่ออัลบั้มก็บอกยี่ห้ออยู่แล้วว่างานนี้มีแต่การกระทืบให้จมตีนถ้าคุณคิดว่าอัลบั้มชุดก่อนคือขีดสุดของความ
ความเร็วแล้วอัลตร้าบีทดาวคือการเอาความเร็วนั้นมาสาดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาซ้ำอัลบั้มนี้คือการประกาศศักดาและขิงใส่พวกแอนตี้แฟนแบบซึ่งหน้าพวกเขายัดเยียดความซับซ้อนเข้าไปอีกขั้นทั้งการรัวคีย์บอร์ดและซินธิไซเซอร์ของวาดิมพูซานอฟที่ปั่นกระจุยกระจายราวกับซาวด์แทร็กเกมอวกาศผสานกับการสับกีตาร์คู่ของเฮอร์แมนและแซมที่เหยียบคันเร่งทะลุ200 BPM แบบไม่เกรงใจนรกมันคือการส่งข้อความท้าทายที่ดุดันที่สุดไปถึงพวกเฮเตอร์ว่าพวกมึงด่าว่ากูเล่นเพลงเก่าไม่ทันใช่ไหมงั้นกูจะทำเพลงที่แม่งเร็วกว่าเดิมซับซ้อนกว่าเดิม100 เท่าให้พวกมึงดูรอดูเลยว่าของจริงแม่งเป็นยังไงไอ้พวกเวนอัลบั้มนี้ไม่ได้แค่เร็วแต่มันโคตรจะทรงพลังมันทะยานขึ้นไปฟาดอันดับ 18 ได้ทั้งบนชาร์ต UK อัลบั้มของเกาะอังกฤษและในประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นฐานแฟนคลับระดับหัวหอกที่เหนียวแน่นที่สุดของวงแต่ไฮไลท์ที่ตบหน้าพวกเฮเตอร์จนหน้าหงายของจริงเกิดขึ้นในปี 2009 ครับเมื่อสถาบันรางวัลทางดนตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกอย่าง Grammy Award ประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงสาขา Best Metal Performance และชื่อของ Dragon Force ก็ปรากฏหลายอยู่บนนั้นเทียบชั้นกับวงรุ่นใหญ่ระดับตำนานอย่าง Judas Priest และ Metallica และนี่คือความเข้าใจผิดระดับโลกที่หลายคนจำฝังใจคนส่วนใหญ่มันจะคิดว่าเพลงที่ส่งพวกเขาเข้าชิง Grammy คือเพลงมหาชนจากเกมฮิตอย่าง Through the Fire and Flameแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับเพลงที่กระชากคอพวกเขาขึ้นไปยืนสง่างามในงานแกรมมี่คือซิงเกิลเปิดตัวสุดเดือดจากอัลบั้มกู้ศักดิ์ศรีชุดนี้ที่มีชื่อว่า Heroes of Our Time ต่างหากแต่ในคืนตัดสินรางวัลกลับไม่ได้ตกเป็นของพวกเขาครับเจ้าของถ้วยรางวัลตัวจริงกลับกลายเป็นMetallicaเจ้าพ่อวงการเมทัลตัวเป็นๆที่ปาดหน้าคว้าชัยไปครองด้วยเพลง My Apocalypse ได้เข้าชิงเทียบชั้นตำนานก็จริงแต่สุดท้ายก็ต้องโค้งคำนับให้กับตำนานตัวจริงอีกทีนี่แหละครับคือรสชาติหวานอมขมกลืนของการก้าวขึ้นไปยืนแถวหน้าในวงการได้แตะมือกับสุดยอดฝีมือระดับโลกแต่ยังไม่ถึงกับได้ครองบัลลังก์เสียทีเดียวการได้เข้าชิงรางวัลแกรมมี่ควรจะเป็นช่วงเวลาที่วงได้เสวยสุขแต่ความจริงหลังกำแพงความสำเร็จมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้นยิ่งบินสูงยิ่งลมแรงยิ่งมีชื่อเสียงสปอตไลท์ก็ยิ่งจับจ้องทุกตารางนิ้วแรงกดดันมหาศาลกดทับลงมาบนบ่าของสมาชิกทุกคนอย่างหนักหน่วงพวกเขาแบกป้ายชื่อวงที่ถูกตีตาว่าต้องเล่นให้เร็วกว่านรกและต้องเป๊ะทุกตัวโน้ตท่ามกลางกระแสการจับผิดจากพวกแอนตี้แฟนที่ยังคงจ้องจอคอมพิวเตอร์ตาไม่กระพริบรอดูว่าพวกเขาจะพลาดบนเวทีคอนเสิร์ตอีกเมื่อไหร่ความกดดันในการต้องรักษามาตรฐานความเร็วและความพยายามอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อลบคำคอรหาให้สิ้นซากทำให้บรรยากาศหลังเวทีและในห้องซ้อมตึงเครียดจนสายกีตาร์แทบจะขาดผึ่ง Dragon Force ในยุคนี้เปรียบเสมือนหม้อต้มแรงดันสูงที่โดนอัดไฟเข้าไปเรื่อยๆพวกเขาพยายามผลักดันขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์เพื่อรักษาบัลลังก์ Extreme Power Metal เอาไว้แต่สัจธรรมของโลกคือเครื่องจักรที่ถูกบีบคั้นให้วิ่งด้วยความเร็วเกินขีดจำกัดตลอดเวลาสักวันหนึ่งฟันเฟืองของมันก็ต้องมีวันปริแตกและระเบิดออกมาในที่สุดหลังจากจบการทัวร์คอนเสิร์ตอัลบั้ม Ultra Breakdown ที่สู่พลังชีวิตประหนึ่งการวิ่งมาราธอนบนกองเพลิงจู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมากลางวงการเมทัลเมื่อ Dragon Force ล่อนจดหมายประกาศอย่างเป็นทางการว่า CP เทียบฟรอนต์แมนผู้เป็นกระบอกเสียงของวงมาตั้งแต่ยุคบุกเบิกได้ตัดสินใจเก็บกระเป๋าลาออกไปแล้วเหตุผลบนหน้ากระดาษ PR คือประโยคคลาสสิกเนื่องจากความแตกต่างทางความคิดด้านดนตรีที่ไม่อาจประนีประนอมได้ฟังดูสวยหรูใช่ไหมครับแต่สำหรับแฟนเดนตายที่คุกคลีกับวงการนี้รู้ดีว่าเบื้องหลังแถลงการโลกสวยนี้มันซ่อนความตึงเครียดของระบอบอำนาจเบ็ดเสร็จเอาไว้ถ้าเราพยายามเจาะลึกไปถึงโครงสร้างหลังบ้านของวงสิ่งที่ทำให้ CP อึดอัดจนแทบกระอักเลือดสรุปเป็นข้อสันนิษฐานหลักๆได้ดังนี้ครับเรื่องแรกวิญญาณล็อกเกอร์ยุค 80 ปะทะเครื่องจักรความเร็ว 200 BPM CP คือชายที่โตมากับเพลงของสกิดโลและบองโจวีจิตวิญญาณข้างในของเขาคือฮาร์ดร็อกที่ต้องการจังหวะโยกต้องการอารมณ์และความดิบเถื่อนแบบมนุษย์แต่ทิศทางของเฮอร์แมนและแซมกับสวนทางพวกเขาต้องการดัน Dragon Force ให้กลายเป็นวิดีโอเกมสปีดรันที่ต้องการความเร็วขึ้นซับซ้อนขึ้นและวิปลาสขึ้นไปอีก CP อาจจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นนักร้องแต่เป็นแค่หุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมให้แหกปากโหลกกระสุนโน้ตกีตาร์ที่สาดมาด้วยความเร็วแสงไปวันๆเรื่องที่ 2 อำนาจการแต่งเพลงและทิศทางของวงในโลกของธุรกิจดนตรีเป็นที่รู้กันดีว่าผู้แต่งเพลงคือผู้กุมอำนาจเฮอร์แมนและแซมรวบสิทธิ์ในการกำหนดทิศทางโครงสร้างดนตรีและเมโลดี้แทบทั้งหมดเอาไว้นั่นทำให้แฟนเพลงหลายคนตั้งทฤษฎีสมคบคิดว่า CP ผู้รับหน้าที่รีดเลนส์เส้นเสียงจนแทบฉีกขาดบนเวทีอาจจะรู้สึกไม่แฟร์ในเรื่องของส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์และสิทธิ์ในการออกเสียง
ท่ามกลางอาณาจักรที่เฮอร์แมนและแซมสถาปนาตัวเองเป็นพระเจ้าประชาธิปไตยคงไม่มีวันเกิดขึ้นจริงกูเป็นนักร้องนำนะเว้ยกูอยากใส่จิตวิญญาณความเป็นร็อกลงไปในเพลงบ้างไม่ใช่เอาแต่ปั่นเร็วทะนุนรกอย่างเดียว CP อาจจะระเบิดอารมณ์ทวงถามความยุติธรรมกลางห้องซ้อมและคำตอบจากระบอบเผด็จการก็คงเฉียบขาดเช่นเคยวงนี้กูกับแซมสร้างมากฎของที่นี่คือต้องเร็วและเป๊ะตามที่กูเขียนถ้ามึงรับไม่ได้ก็เชิญสายหัวไปตั้งวงของมึงเองซะเมื่อเส้นขนานไม่มีวันบรรจบจึงเลือกที่จะหันหลังให้กับบัลลังก์ของอัศวินมังกรทิ้งมรดกพลังเสียงอัลโตโซปราโนอันเป็นเอกลักษณ์ไว้เป็นเพียงตำนานแต่ช้าก่อนครับการก้าวลงจากหลังมังกรไม่ได้แปลว่าชีวิตของเขาจะจบสิ้น CP พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าของจริงอยู่ที่ไหนก็คือของจริงเขาตั้งวง Heavy Metal ชื่อ Am I Am เพื่อทำดนตรีแบบที่เขาอยากทำมาตลอดและที่พีคที่สุดคือในปี 2016 โชคชะตาก็พาเขาไปเจอกับความฝันสูงสุดเมื่อเขาถูกทาบทามให้ไปร่วมทัวร์ในฐานะนักร้องนำของ Skid Row วงฮาร์ดร็อกระดับตำนานที่เป็นไอดอลในวัยเด็กของเขานั่นเองก่อนที่วงจะประกาศแต่งตั้งให้เขาเป็นสมาชิกถาวรอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี 2017 มันคือการตบหน้าโชคชะตาและประกาศให้โลกรู้ว่ากูนี่แหละคือร็อกสตาร์ของจริงไม่ใช่หุ่นยนต์ร้องเพลงและถ้าคุณคิดว่านั่นเด็ดแล้วสำหรับฝั่งเนิร์ดเกมเมอร์ CP ยังได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้อีกลูกค่ายเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Riot Games ผู้สร้าง League of Legends รู้ซึ้งถึงความขลังในเสียงของ CP พวกเขาจึงดึงตัวเขาไปสวมวิญญาณภาคเสียงให้กับ Karthus The Death Singer ในโปรเจกต์วงเมทัลจำลอง Pentakill แฟนเกมเดนไตที่ได้ฟังเพลงอย่าง Death Fly Graph หรือ Last Whisper ถึงกับขนลุกสู้เพราะเสียงแผดสูงทะลุเพดานที่พุ่งออกมาจากตัวละครในเกมมันคือพลังเสียงของอดีตฟรอนต์แมน Dragon Force แบบเนื้อเน้นๆ CP พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้เขาจะไม่ได้ขี่มังกรเหล็กเต็มตัวแล้วแต่เวทมนต์ในเสียงของเขาก็ยังคงวนเวียนหลอกหลอนอยู่ในโสตประสาทของเหล่าเกมเมอร์ทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ตัดภาพกลับมาที่ Dragon Force การสูญเสียนักร้องนำที่เปรียบเสมือนหัวใจและใบหน้าของวงมันคือวิกฤตระดับคอขาดบาดตายมังกรตัวนี้ไร้หัวและกำลังสูญเสียสมดุลเฮอร์แมนและแซมเปิดศึกค้นหานักร้องนำคนใหม่ทันทีแต่ภารกิจนี้ไม่ได้จบง่ายๆในพริบตามันลากยาวไปเกือบ1 ปีเต็มโดยไม่มีคำตอบระหว่างที่ยังไร้เงาผู้สืบทอดวงต้องงัดไม้ตายออกมาประคองแฟนคลับไม่ให้ลืมพวกเขาด้วยการปล่อยอัลบั้มไลฟ์ชุดใหญ่ Twilight Dementiaออกมาปลอบขวัญแฟนๆในช่วงปลายปี 2010 เกือบ1 ปีเต็มที่ Dragon Force ต้องลอยคออยู่กลางทะเลโดยไม่รู้อนาคตเฮอร์แมนและแซมจะไปควานหาสัตว์ประหลาดหน้าไหนที่สามารถร้องเพลงสปีดเมทัลความเร็วทะลุนรกมารับไม้ต่อจาก CP ได้บททดสอบครั้งใหม่ที่ชี้ชะตาความเป็นความตายของวงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับในปี 2010 เฮอร์แมนลีตัดสินใจใช้พลังของโลกยุคใหม่พวกเขาประกาศเปิดออดิชั่นออนไลน์ระดับโลกผ่านอินเทอร์เน็ตคลิปวิดีโอจากนักร้องหูเหล็กหลายพันคนจากทั่วทุกมุมโลกถูกส่งเข้ามาถมจนอีเมลแทบแตกในจำนวนนั้นมีทั้งฟรอนต์แมนมืออาชีพจากวงเมทัลอื่นๆและนักร้องคัฟเวอร์ตัวท็อปบน YouTube แต่เฮอร์แมนกับแซมกลับปัดตกพวกตัวตึงเหล่านั้นทิ้งเรียบจนกระทั่งสายตาของ2บอสใหญ่ไปสะดุดเข้ากับคลิปวิดีโอของไอ้หนุ่มชาวอังกฤษวัย 23 ปีคนหนึ่งมาร์ค ฮัสสันและนี่คือความจริงที่แฟนเดนตายรู้แล้วต้องอึ้งมาร์คไม่ใช่ล็อกสตาร์หน้าคุ้นไม่เคยมุดหัวอยู่ในวงการใต้ดินและที่สำคัญคือไม่มีประสบการณ์การเป็นนักร้องนำให้กับวงดนตรีอาชีพเลยแม้แต่นิดเดียวในชีวิตจริงหมอนี่คือวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำงานคลุกคลีอยู่กับแผงวงจรในโรงงานประกอบรถยนต์ BMW สาขาคอลลี่ในเมืองออกฟอร์ดมาถึง7 ปีเขาเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาที่ทำงานรูทีนแล้วกลับบ้านมาแหกปากร้องเพลง Power Metal อยู่ในห้องนอนแต่สิ่งที่ไอ้หนุ่มมนุษย์เงินเดือนคนนี้มีคือพรสวรรค์ระดับสัตว์ประหลาดพลังเสียงของเขาไม่ได้มีความดิบเถื่อนแบบ CP แต่มันมีความคลีนสว่างไสวและทรงพลังในย่านเสียงสูงลิบลิ่วซึ่งมันโคตรจะเพอร์เฟกต์และลงตัวกับดนตรีสไตล์ Nintendo Metal ที่วงพยายามปั้นมาตลอด เมื่อวงตัดสินใจได้แล้วว่าไอ้หนุ่มวิศวกรคนนี้แหละคือคนที่ใช่จังหวะการแจ้งข่าวดีก็กลายเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์สุดน่ารักที่ไม่มีใครคาดคิดเฮอร์แมนลีต่อสายตรงไปหามาร์คเพื่อบอกข่าวที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลแทนที่มาร์คจะกำลังเตรียมตัวเป็นล็อกสตาร์หรือซ้อมร้องเพลงอยู่แต่เขาบังเอิญนั่งจิบเบียร์ชิลๆอยู่ในผับ
เฮ้ยจริงดิพี่ผมนั่งอยู่ในผับเนี่ยโคตรเซอร์ไพรส์เลยมันคือจังหวะชีวิตที่ไม่คาดฝันของหนุ่มเนิร์ดผู้รักดนตรีที่ตื่นมาอีกวันก็กลายเป็นฟรอนต์แมนระดับโลกแบบข้ามคืนในปี 2011 มาร์ค ฮัดสันถูกประกาศชื่อให้เป็นฟรอนต์แมนคนใหม่ของวง Dragon Force อย่างเป็นทางการแต่นั่นมันแค่ด่านแรกครับบททดสอบของจริงคือการลงสนามระดับโลกเมทัลจ้องมองเขาด้วยสายตาเคลือบแคลงแฟนเดนตายของ CP ตอดอกรอจับผิดว่าไอ้หนุ่มโรงงาน BMW คนนี้จะรอดไหมเมื่อต้องเจอความเร็ว 200 BPM ของจริงและในปี 2012 อัลบั้ม The Power Within ก็ถูกปลดปล่อยออกมาภายใต้ค่าย Roadrunner Records เจ้าเก่าเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ศักดิ์ศรีผลลัพธ์คือมาร์คไม่ได้แค่รอดแต่เขาระเบิดภูเขาเผากระท่อมไปเลยครับเสียงร้องของเขาประสานเข้ากับสปีดกีตาร์นรกแตกได้อย่างไร้รอยต่อโดยเฉพาะในเพลงอย่าง Cry Thunder ที่วงเลือกจะลดความเร็วลงมานิดหน่อยเพื่อโชว์ความหนักแน่นและเมโลดี้ร้องที่ทรงพลังมาร์คพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าแม้เขาจะมาจากพนักงานออฟฟิศธรรมดาแต่เมื่อก้าวขึ้นมายืนบนหลังมังกรเขาก็สามารถคุมบังเหียนมันได้อย่างสง่างามการมาถึงของมาร์คไม่ได้แค่มาช่วยต่อลมหายใจให้กับวงแต่มันคือการเปิดประตูสู่ยุคสมัยใหม่ยุคที่วิศวกรหนุ่มจะพา Dragon Force พุ่งทะยานไปสู่พรมแดนใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนหลังจากมาร์ค ฮัดสันพิสูจน์ตัวเองในอัลบั้มแรกและทำให้วงรอดพ้นมาจากวิกฤตมังกรไร้หัวมาได้อย่างสง่างาม Dragon Force ก็มาถึงทางแยกที่สำคัญอีกครั้งในโลกของเมทัลการย่ำอยู่กับที่และการหากินกับสูตรสำเร็จเดิมๆก็ไม่ต่างอะไรกับการรอวันตายช่วงปี 2013 ถึง 2014 จึงกลายเป็นยุคแห่งการทุบกระปุกสูตรสำเร็จทิ้งเป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษจุดเปลี่ยนแรกคือเรื่องของบ้านหลังใหม่พวกเขาตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ Roadrunner Records ค่ายยักษ์ใหญ่ที่เคยร่วมหัวจมท้ายกันมาตั้งแต่ยุคกีตาร์ฮีโร่แล้วหันหัวเรือไปจับมือกับสายแข็งอย่าง Ear Music ในยุโรปและ Metal Blade Records ในอเมริกามันคือการส่งสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมจะสลัดคราบความเป็นคอมเมอร์เชียลแล้วกลับไปลุยในแนวทางที่ดิบและมีอิสระมากขึ้นแต่จุดเปลี่ยนที่ช็อกความรู้สึกแฟนเดนตายที่สุดไม่ใช่เรื่องค่ายเพลงครับแต่คือเรื่องของผู้คุมอำนาจในห้องอัดสองบอสใหญ่ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนพวกเขายอมลดอีโก้ปล่อยมือจากพวงมาลัยและดึงคนนอกเข้ามานั่งแท่นโปรดิวเซอร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงชายผู้กล้ามารับเผือกร้อนนี้คือเยนโบเกรนโปรดิวเซอร์มือทองชาวสวีเดนผู้เชี่ยวชาญการปั้นซาวด์ดาร์กหนักๆให้กับวงสายเดธและโปรเกรสซีฟอย่างโอเปสอามอนอามาสและครีเอเตอร์พวกเราทำเพลงกันเองมา10 ปีแล้วว่ะแซมลองให้ไอเยนมันมาสับซาวพวกเราดูไหมกูอยากรู้ว่าสปีดเมทัลสายสว่างพอไปอยู่ในมือโปรดิวเซอร์สายดาร์กแม่งจะออกมาบ้าคลั่งขนาดไหนผลลัพธ์ที่ได้คืออัลบั้ม Maximum Overdose กลายเป็นผลงานที่ซาวพุ่งกระแทกหน้าและดุดันที่สุดเท่าที่วงเคยทำมามิติของเบสและกองลึกและแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเยนจับเอาสปีดของความเร็วระดับ200 BPM มาขัดเกลาให้มีความดิบเถื่อนและหนักหน่วงแบบที่ Dragon Force ไม่เคยมีมาก่อนและที่ทำให้แฟนเดนตายต้องร้องเฮ้ยกันทั้งวงการคืออัลบั้มนี้ยังมีแขกรับเชิญระดับโลกแอบซ่อนอยู่ด้วยแมทเฮฟฟี่นักร้องนำและมือกีตาร์ของวงทรีเวียมมาร่วมร้องแบ็กอัพโวคอลให้กับอัลบั้มนี้แบบเงียบๆเป็นการครอสโอเวอร์ระหว่าง2วงเมทัลระดับโลกที่ไม่เคยมีใครพูดถึงมากนักแต่ถ้าเป็นแฟนเดนตายจริงๆก็ต้องร้องกรี๊ดแน่นอนแต่เส้นทางของนักรบไม่เคยราบรื่นครับในปี 2014 ขณะที่วงกำลังจะเตรียมตัวออกทัวร์เพื่อโปรโมทความดุดันครั้งใหม่ฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่ผลักดันความเร็วของวงมาตั้งแต่ยุคบุกเบิกก็ถึงคราวต้องหยุดหมุนเดฟแม็กอินทอสมือกองสายกระเดื่องปืนกลผู้บัญญัติศัพท์ Extreme Power Metal ได้ตัดสินใจประกาศลาออกจากวงการจากไปของเดฟไม่ได้มีดราม่าเลือดสาดหรือการด่าทอเหมือนอดีตสมาชิกคนอื่นๆแต่เหตุผลของเขาคือสัจธรรมของมนุษย์เดฟรู้สึกอิ่มตัวกับดนตรีสายสปีดเมทัลที่ต้องใช้พลังกายมหาศาลเพราะอยากก้าวลงมาจากสังเวียนความเร็วแสงเพื่อกลับไปเล่นดนตรีในแนวโปรเกรสซีฟล็อกที่เขาหลงไหลมาตั้งแต่แรกวงสูญเสียเครื่องยนต์คู่ใจไปอย่างกระทันหันแต่ Dragon Force ไม่มีเวลามานั่งไว้อาลัยพวกเขาต้องรีบควานหาสัตว์ประหลาดตัวใหม่มาเหยียบกระเดื่องแทนให้ทันก่อนทัวร์จะเริ่มและหวยก็ไปออกที่จีอันสโลนไอ้หนุ่มมือกลองชาวอิตาลีจีไม่ได้แค่ตีกลองเร็วแต่เขามีดีกรีเป็นถึงอาจารย์สอนกลองระดับมืออาชีพหมอนี่มีทั้งทักษะความ
บ้าพลังและเทคนิคที่แพรวๆพอจะมารับไม้ต่อจากเดฟได้อย่างไร้รอยต่อจีอันซาโลนเข้ามาเสียตำแหน่งกระดูกสันหลังคนใหม่ของวงและออกทัวร์สับกระเดื่องนรกแตกไปกับวงได้อย่างเนียนกริบการเปลี่ยนผ่านในยุค Maximum Overload คือการพิสูจน์ว่ามังกรตัวนี้ไม่เคยกลัวที่จะลอกคราบพวกเขากล้าที่จะทิ้งสูตรสำเร็จกล้าที่จะรับฟังคนนอกและพร้อมที่จะผลัดเปลี่ยนฟันเฟืองเพื่อทะยานสู่ความบ้าคลั่งในระดับที่เหนือกว่าเดิมบาดแผลจากข้อคอรหาสตูดิโอฟอสในปี 2006 คือเงามืดที่ติดตามหลอกหลอนพวกเขามาเกือบ 10 ปีเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียเริ่มส่งพลังเฮอร์แมนและสมาชิกวงตัดสินใจเปิดม่านหลังเวทีให้โลกเห็นแบบหมดเปลือกพวกเขาเริ่มปล่อยคลิปวิดีโอโชว์การซ้อมแบบเรียลไทม์และงัดไม้ตายอย่างคลิปเพลย์ทรูมากระซวกตาพวกจับผิดมันคือการตั้งกล้องถ่ายการสับกีตาร์ตั้งแต่โน้ตแรกยันโน้ตสุดท้ายแบบรองเทคไม่มีการตัดต่อไม่มีมุมกล้องหลอกตาไม่มีโปรทูลเข้ามาช่วยชุบชีวิตมีแค่นิ้วเพียวๆกับสายกีตาร์ที่กำลังลุกเป็นไฟการโชว์ทักษะดิบๆผ่านโลกออนไลน์เริ่มกู้ศรัทธาแฟนเพลงกลับมาได้มหาศาลแต่ถ้าจบแค่นั้นมันก็คงไม่ใช่ดากอนฟอสใช่ไหมครับวงที่มี DNA ของความวิปลาสไหลเวียนอยู่ในเลือดย่อมต้องการบทพิสูจน์ที่ท้าทายขีดจำกัดมนุษย์ไปอีกขั้นและในปี 2015 ตำนานหน้าใหม่ที่ทำให้วงการเมทัลต้องอ้าปากค้างก็อุบัติขึ้นเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในฮอลล์คอนเสิร์ตธรรมดาแต่เกิดขึ้นบนเรือสำราญขนาดยักษ์กลางมหาสมุทรในเทศกาลดนตรีโคตรเดือดที่มีชื่อว่า Full Metal Cruise ระหว่างที่วงกำลังเปิดโชว์อย่างเมามันจู่ๆเฮอร์แมนลีก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ร็อกสตาร์สติสัมปชัญญะครบถ้วนไม่มีใครเขาทำกันแต่ก่อนจะกระโดดเฮอร์แมนไม่ได้มาเล่นๆเขาเตรียมการดัดแปลงระบบกีตาร์ไร้สายคู่ใจให้กันน้ำด้วยวัสดุบ้านๆแต่โคตรเรียวอย่างเทปกาวยางและพีคที่สุดคือถุงยางอนามัยใช่ครับถุงยางอนามัยจริงๆเอามาหุ้มชิ้นส่วนวงจรไฟฟ้าเพื่อกันน้ำเข้าเมื่อทุกอย่างพร้อมเฮอร์แมนก็ปีนขอบสระแล้วพุ่งตัวกระโดดตุ้มลงไปในสระน้ำกลางเรือสำราญท่ามกลางเสียงเชียร์ที่บ้าคลั่งและเขาไม่ได้แค่ลงไปแช่น้ำเล่นๆเฮอร์แมนดำดิ่งลงไปใต้น้ำมิดหัวพร้อมกับปั่นสโลว์กีตาร์และนี่คือความพีคระดับที่ผู้กำกับหนังยังต้องสู่ฮกเพราะเพลงที่เฮอร์แมนเลือกมาสับกีตาร์ใต้น้ำไม่ใช่เพลงอื่นไกลแต่มันคือ Through the Fire and Flameใช่แล้วครับเพลงระดับตำนานที่เป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายเพลงเดียวกับที่ถูกเอาไปทำเป็นด่านบอสในกีตาร์ฮีโร่จนจุดชนวนข้อคอรหาสตูดิโอฟอสเมื่อเกือบ10 ปีก่อนวันนี้มันถูกนำมาใช้เป็นอาวุธสังหารเพื่อพิสูจน์ความจริงลองจินตนาการภาพตามนะครับแค่ยืนเล่นกีตาร์บัดซบความเร็ว200 BPM บนเวทีนิ่งๆก็แทบจะนิ้วร็อกตายอยู่แล้วแต่นี่คือการสับกีตาร์ใต้น้ำคุณต้องการสู้กับมวลน้ำที่หนืดและต้านการเคลื่อนไหวของนิ้วกลั้นหายใจและต้องโฟกัสให้สเกลโน้ตออกมาชัดเจนเป๊ะๆทุกตัวคลิปวิดีโอเฮอร์แมนโซโล่ Through the Fire and Flame ใต้น้ำถูกแชร์ว่อนอินเทอร์เน็ตจนกลายเป็นไวรัลระเบิดโลกความบ้าระห่ำครั้งนี้ไม่ใช่แค่การโชว์ออฟเอามันแต่มันคือการประกาศศักดาและกระทืบหน้าพวกเฮเตอร์จนจมมิดดินสตูดิโอฟอสห้องมึงดิขนาดกูดำน้ำเล่นเพลง Through the Fire and Flame กูยังสับทันมึงยังมีหน้ามาหาว่ากูใช้คอมพิวเตอร์เล่นให้อีกไหมวะไอ้พวกเวนแต่นี่แหละครับคือความบ้าคลั่งของมนุษย์ perfectionist เพราะถึงคลิปจะดังระเบิดแต่เฮอร์แมนกลับให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าการโซโล่ใต้น้ำมันเจ๋งดีแต่ผมเล่นในน้ำได้ไม่นานเพราะผมกั้นหายใจได้แค่นั้นความไม่พอใจ 100% ของตัวเองในวันนั้นทำให้สตันการดำน้ำเล่นกีตาร์ไม่ใช่เรื่องที่ทำแค่ครั้งเดียวจบแต่มันกลายเป็นซิกเนเจอร์ประจำวงไปเลยเฮอร์แมนกลับไปอัปเกรดความบ้าขึ้นไปอีกขั้นในปี 2018 ด้วยการใส่หน้ากากดำน้ำลงไปลุยซ้ำและลามไปจนถึงปี 2023 ที่เขาควงเอลิเซียวิจิลมือเบสสาวคนใหม่สไลด์ตัวลงท่อสวนน้ำแล้วลงไปจบด้วยการโซโล่ใต้น้ำพร้อมกันวิรกรรมสุดโต่งครั้งนี้คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะมันคือบทสรุปที่ล้างมลทินให้กับวงได้อย่างหมดจดราบคาบและไร้ข้อกังขาตาบาปเมื่อ10 ปีก่อนถูกชะล้างทิ้งไปพร้อมกับน้ำในสระวันนั้นดราก้อนฟอสพิสูจน์ให้โลกประจักษ์แล้วว่าพวกเขาคืออสูรกายสปีดเมทัลของแท้ที่ก้าวผ่านคำดูถูกและแข็งแกร่งเกินกว่าที่ใครจะมาตั้งคำถามได้อีกต่อไป
ใครจะไปคิดว่าบททดสอบต่อไปของ Dragon Force จะไม่ใช่เรื่องของดนตรีแต่เป็นเรื่องของการเผชิญหน้ากับมัจจุราชแบบเฉียดตายเหตุการณ์ระทึกขวัญระดับหนังแอคชั่นฮอลลีวูดนี้เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี 2017 หลังจบโชว์สุดเดือดที่เมืองบริสเบนประเทศออสเตรเลียเวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงดึกวงและทีมงานกำลังอยู่ในโหมดโหลดเอาท์พวกเขาช่วยกันแบกเคสเครื่องดนตรีและอุปกรณ์หนักอึ้งไปยัดใส่รถตู้พ่วงเทรลเลอร์ที่จอดอยู่บนเนินชันหน้าฮอลล์เพื่อเตรียมบึงไปสนามบินและบินข้ามประเทศไปเล่นโชว์ที่นิวซีแลนด์ในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อแพ็คของใกล้เสร็จมาร์ค ฮัสสันก้าวขึ้นไปนั่งรอที่เบาะหลังเป็นคนแรกและทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดตามกฎความปลอดภัยนั่นคือการคาดเข็มขัดนิรภัยตามมาด้วยเฟเดริก เลอแคลร์มือเบสและแซม ทอดแมนที่เพิ่งก้าวขาตามขึ้นมาและยืนอยู่ตรงบริเวณประตูรถแต่ในเสี้ยววินาทีที่สติของทุกคนกำลังผ่อนคลายจู่ๆหายนะก็บังเกิดเสียงเบรกลั่นดังกึกก้องรถตู้ที่บรรทุกน้ำหนักเครื่องดนตรีหลายตันสูญเสียการควบคุมและเริ่มไหลทะยานลงเนินชันแซมกับเฟร็ดที่ยืนอยู่ตรงปากประตูไหวตัวทันและกระโดดหนีตายออกมาได้ทันทีแต่มาร์ค ฮัสสันที่ถูกพัฒนาการด้วยเข็มขัดนิรภัยกับติดอยู่ข้างในรถที่กำลังพุ่งลงเขาอย่างบ้าคลั่งเชี่ยรถไหลมาร์คมึงกระโดดลงมาเดี๋ยวนี้เสียงตะโกนลั่นจากเพื่อนร่วมวงดังทะลุความมืดจีอันสโลนมือกองสายสปีดสวมวิญญาณนักวิ่งลมกรดสปรินต์ไล่ตามรถตู้ไปติดหวังจะพุ่งตัวเข้าไปดึงเบรกมือให้ทันในขณะที่มาร์คเองก็พยายามตะเกียกตะกายไขว่คว้าหาเบรกมือจากข้างในรถเช่นกันแต่รถมันพุ่งเร็วเกินไปมวลเหล็กยักษ์ทะยานลงเนินด้วยความเร็วทะลุ30 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและกำลังพุ่งไปหาต้นไม้ใหญ่เบื้องล่างมาร์คไม่มีเวลาให้คิดทบทวนเขารู้ดีว่าถ้าขืนนั่งรออยู่ในนี้ได้กลายเป็นศพเฝ้ารถตู้แน่ๆเขาตัดสินใจใช้สัญชาตญาณเอาชีวิตรอดขั้นสูงสุดปลดเข็มขัดนิรภัยถีบประตูและกระโดดสละยานพุ่งเหลาม้วนตัวตกลงมากระแทกกับพื้นถนนอย่างมาต่อยอย่างรุนแรงในเสี้ยววินาทีก่อนที่รถตู้คันนั้นจะพุ่งชนอัดก๊อปปี้กับต้นไม้จนพังยับเยินมาร์ครอดตายจากเงื้อมมือของมัจจุราชมาได้อย่างบุดหวิดแต่สเปเชียลเอฟเฟกต์ในชีวิตจริงไม่มีสตันท์แมนลากของเขากระแทกพื้นถนนเข้าอย่างจังผลประเมินจากทีมแพทย์เบื้องต้นคือกระดูกซี่โครงน่าจะหักและไหล่เคล็ดอย่างสาหัสสำหรับนักร้อง Power Metal ที่ต้องแผดเสียงสูงระดับทะลุเพดานกระบังลมและกระดูกซี่โครงคืออวัยวะที่สำคัญที่สุดการที่ซี่โครงพังมันหมายถึงทุกครั้งที่สูดลมหายใจและเปล่งเสียงร่างกายจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดรวดร้าวลึกทะลุขั้วหัวใจตามหลักการแพทย์และสามัญสำนึกโชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต้องถูกยกเลิกทันทีแต่คำว่ายอมแพ้ไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของมังกรเหล็กหมอบอกให้กูพักแต่แฟนเพลงที่นิวซีแลนด์รอกูอยู่ซี่โครงกูอาจจะพังแต่เสียงกูยังไม่ตายคืนนี้กูจะขึ้นเวทีและในคืนถัดมาที่เมืองไครสต์เชิร์ชประเทศนิวซีแลนด์แฟนเพลงเดนไตก็ต้องอ้าปากค้างด้วยความนับถือเมื่อเห็นมาร์ค ฮัสสันเดินขึ้นมาบนเวทีในสภาพที่แขนข้างหนึ่งต้องคล้องผ้าพยุงร่างกายสะบักสะบอมฟกช้ำไปทั้งตัวแต่เขายังคงจับไมค์ด้วยมือข้างที่เหลือและแผดเสียงร้องพลังม้าทะลุ200 BPM สู้กับสปีดกีตาร์ของเฮอร์แมนและแซมได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาไม่ยอมยกเลิกโชว์แม้แต่โชว์เดียวมาร์คกัดฟันทนความเจ็บปวดและขึ้นเวทีเพื่อมอบความมันให้กับแฟนๆราวกับเครื่องจักรที่ไม่มีวันพังวีรกรรมเฉียดตายและสปิริตนักรบครั้งนี้ทำให้โลกเมทัลต้องลุกขึ้นมาปรบมือและเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าไอ้หนุ่มวิศวกรธรรมดาคนนี้แม่งโคตรจะอึดตายยากและมีหัวใจที่คู่ควรกับบัลลังก์มังกรของ Dragon Force อย่างแท้จริงถึงแม้มาร์ค ฮัสสันจะรอดตายจากอุบัติเหตุรถตู้เบรกแตกมาได้ราวกับปาฏิหาริย์แต่บาดแผลที่แท้จริงของวงกลับไปโผล่ที่เสาหลักดนตรีแทนครับปี 2018 ถึง 2020 คือช่วงเวลาที่มังกรเหล็กตัวนี้ถูกกระชากปีกและเกล็ดออกอย่างทารุณที่สุดเมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับการสูญเสียขุมกำลังหลักที่อยู่คู่บุญกันมาเป็นทศวรรษแบบรวดเดียวจบเริ่มจากข่าวช็อกวงการในเดือนพฤษภาคมปี 2018 เมื่อชายที่เป็นหัวใจและเอกลักษณ์ของวงมานานถึง 17 ปีวาดิน พลูซานอฟมือคีย์บอร์ดสายวิปลาสได้ประกาศหันหลังให้กับบัลลังก์มังกรอย่างเป็นทางการมันไม่ใช่การลาออกแบบมีดราม่าเลือดสาดแต่เป็นความจริงที่เจ็บปวดวาดิมอิ่มตัวกับความเร็วทะลุนรกเขาต้องการเวลาไปเป็นคุณพ่อดูแลลูกสาวและอยากมีอิสระในการทำโปรเจกต์ดนตรีส่วนตัวการสูญเสียวาดิมไปไม่ใช่แค่การเสียมือคีย์บอร์ดแต่มันคือการสูญเสียจิตวิญญาณแห่งวิดีโอเกมของวงเสียงซินธิไซเซอร์แบบ8 บิตที่เป็นเวทมนต์เสกให้ Dragon Force โดดเด่นกว่าวงอื่นหายวับไปกับตาแฟนเพลงเดนไต
ต่างใจหายว่ามังกรที่ไร้เสียงซิน 8 บิตจะบินต่อไปได้ยังไงและคำตอบก็ถูกกระแทกใส่หน้าแฟนๆในปี 2019 กับอัลบั้มชุดที่ 8 ที่มีชื่อโคตรจะท้าทายว่า Extreme Power Metal นี่คืออัลบั้มแรกในประวัติศาสตร์ของวงที่ไม่มีเสียงของวาดิมแต่เพื่อไม่ให้เอกลักษณ์ของวงต้องพังทลายแมนและแซมต้องไปยืมตัวโคเอนแจนเซนมือคีย์บอร์ดขั้นเทพจากวง Symphonic Metal Epica มาช่วยอัดเสียงกู้วิกฤตเฉพาะกิจในสตูดิโออัลบั้มนี้พวกเขาจัดเต็มความเรโทรยุค 80 ย้อมหน้าปกด้วยสีนีออนแสบตาและสาดความเร็วแบบไม่ยั้งเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าแม้จะเสียเสาหลักไปแต่มังกรตัวนี้ยังไม่สิ้นลายแต่วิบากกรรมของวงยังไม่จบแค่นั้นครับก่อนที่อัลบั้มใหม่จะวางแผงเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ในเดือนสิงหาคมปี 2019 ฟ้าก็ผ่าลงมาซ้ำรอยเดิมเฟเดริก เลอแคลร์มือเบสสายสับของวงก็ประกาศเก็บกระเป๋าอำลาวงไปอีกคนการลาออกของเฟเดริกคือการสั่นคลอนระดับแผ่นดินไหวเพราะเขาคือคนที่กล้าเข้ามากู้วิกฤตให้วงตั้งแต่ปี 2005 และอยู่ร่วมหัวจมท้ายสับเบสคู่กับวงมาอย่างยาวนานถึง 14 ปีเต็มเขาไม่ใช่แค่มือเบสแต่ยังเป็นนักแต่งเพลงและเสาหลักคนสำคัญเหตุผลของการจากไปครั้งนี้คือการทำตามความฝันสูงสุดเมื่อเฟเดริกได้รับการทาบทามให้ไปร่วมทัพกับวงทรัชเมทัลระดับตำนานของเยอรมนีอย่าง Creator ซึ่งถือเป็นโอกาสระดับมงกุฎเพชรที่นักดนตรีเมทัลทุกคนใฝ่ฝันการแยกทางครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความเข้าใจแต่ก็ทิ้งรูโหว่ขนาดมหึมาไว้ในไลน์อัพของวงเสียทั้งคีย์บอร์ดระดับตำนานและมือเบสที่อยู่คู่มา 14 ปีภายในเวลาไล่เลี่ยกันวงต้องรีบอุดรอยรั่วนี้ด่วนที่สุดก่อนที่เวิร์ทัวร์จะเริ่มขึ้นท่ามกลางวิกฤตแมนลีที่มักจะสอดส่องหาเพชรเม็ดงามในโลกอินเทอร์เน็ตก็ไปสะดุดตาเข้ากับศิลปินสาวชาวอเมริกันคนหนึ่งจากลอสแองเจลิสเธอคืออลิเซียวิจิลอลิเซียคือฟอนต์วูแมนและมือเบสผู้ก่อตั้งวงพังฮาร์ดร็อกอย่าง Vigil of War เธอเติบโตมาในฮอลลีวูดคุกคีกับกลิ่นอายความขบถและมี energy บนเวทีที่โคตรจะดุเดือดเธอแมนเห็นคลิปการเล่นดนตรีที่ทรงพลังและสไตล์ที่โดดเด่นของเธอจึงไม่รอช้าที่จะต่อสายตรงทาบทามเธอให้บินข้ามทวีปมาช่วยกู้วิกฤตเรากำลังจะทัวร์อัลบั้มใหม่แต่วงไม่มีมือเบสเราชอบพลังงานของคุณในคลิปมากสนใจมาร่วมงานกับพวกเราไหมจ๊ะในช่วงต้นปี 2020 อลิเซียถูกดึงตัวเข้ามารับหน้าที่มือเบสทัวร์อย่างเร่งด่วนการปรากฏตัวของเธอทำให้แฟนๆต้องว้าวภาพลักษณ์ฟังล็อกสุดเฟียสการสะบัดผมที่ดุดันและที่สำคัญคือทักษะการสับเบสที่สามารถวิ่งตามความเร็ว 200 BPM ของกีตาร์คู่เฮอร์แมนและแซมได้อย่างไร้รอยต่ออลิเซียไม่ได้เข้ามาเพื่อประคองโชว์ให้จบไปแต่เธอได้เติมเคมีใหม่และความสดใสในแบบที่วงวัยกลางคนวงนี้ไม่เคยมีมาก่อนและช่วงเวลาที่เธอได้เลื่อนสถานะจากมือเบสทัวร์ชั่วคราวขึ้นเป็นสมาชิกตัวจริงก็ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุมเซ็นสัญญาที่ไหนเลยครับแต่มันเกิดขึ้นสดๆกลางไลฟ์สตรีมทวิชเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ระหว่างที่เฮอร์แมนกับแซมกำลังไลฟ์คุยเล่นกับแฟนคลับตามสไตล์ที่วงชอบทำเป็นประจำจู่ๆทั้งคู่ก็เปิดปากชวนอลิเซียให้เป็นสมาชิกถาวรของวงแบบสดๆต่อหน้ากล้องและแฟนๆหลายพันคนที่กำลังดูอยู่พร้อมกันในขณะนั้นอลิเซียตอบตกลงทันทีด้วยความตื่นเต้นสุดขีดโดยไม่ทันตั้งตัวกลายเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่แฟนคลับได้เห็นการตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตของใครคนหนึ่งเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ตรงหน้าไม่ผ่านการปรุงแต่งจากการแถลง PR ใดๆทั้งสิ้นสมกับเป็นวงที่โอบรัดวัฒนธรรมสตรีมเมอร์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ตัวเองอย่างแท้จริงแม้วงจะสูญเสียชิ้นส่วนสำคัญที่เปรียบเสมือนครอบครัวไปแต่การล่มสลายครั้งนี้ก็ได้เปิดประตูต้อนรับสายเลือดใหม่สุดละห่ำที่จะพามังกรเหล็กทะยานเข้าสู่ทศวรรษใหม่ที่บ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม การก้าวเข้าสู่ยุคอัลบั้มชุดที่ 8 อย่าง Extreme Power Metal ปี 2019 ถือเป็นการปฏิวัติวงการอย่างแท้จริงเพราะเฮอร์แมนลีตัดสินใจทุบกำแพงความลับของห้องอัดเสียงทิ้งไปจนหมดสิ้นแทนที่จะเก็บตัวเงียบๆทำเพลงลับหลังแฟนๆเฮอร์แมนยกระดับกระบวนการอัดเสียงกีตาร์และการทำโปรดักชันบางส่วนไปไลฟ์สตรีมสดผ่านช่องทวิสส่วนตัวของเขาแบบไม่มีกั๊กแฟนเพลงและเกมเมอร์จากทั่วโลกสามารถเข้ามาดูการสับกีตาร์สดๆโต้ตอบเสนอไอเดียและมีส่วนร่วมกับกระบวนการสร้างอัลบั้มแบบเรียลไทม์นี่คือมิติใหม่ของการทำเพลงเมทัลที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับให้กลายเป็นเพื่อนร่วมห้องอัดอย่างสมบูรณ์แบบและเพื่อตอกย้ำความขี้เล่นและขบถต่อพวกอีลิทสาย True Metal ในอัลบั้มนี้ Dragon Force ได้สร้างไวรัลระดับปรากฏการณ์ด้วยการหยิบเอาเพลงป๊อปบัลลาดสุดคลาสสิกจากหนังไททานิกอย่าง My Heart Will Go On ของเซลิน ดิออนมาคัฟเวอร์ใหม่ลองนึกภาพเพลงรักช้าๆซึ้งๆถูกนำมาจัดยัดกระเดื่องคู่สับกีตาร์ด้วยความเร็วทะลุน
รก 200 BPM และมีท่อนโซโล่ที่ยาวเหยียดดูสิครับผลลัพธ์คือความวิปลาสที่ลงตัวและที่เข้ากับทีมของยุคนี้สุดๆคือพวกเขาเลือกเปิดตัวเพลงเวอร์ชั่นนี้สดๆเป็นครั้งแรกที่งานทวิตคอน 2019 ที่ซานดิเอโกงานอีเวนท์ที่จัดขึ้นเพื่อชุมชนสตรีมเมอร์ทวิสต์โดยเฉพาะเพลงนี้กลายเป็นไวรัลระเบิดระเบ้อบน YouTube และเป็นการประกาศกล่าวว่ามังกรเหล็กวงนี้พร้อมจะหยิบจับป๊อปคัลเจอร์ทุกอย่างมาฉีกเป็นชิ้นๆในสไตล์ของตัวเองแต่เป้าหมายของเฮอร์แมนไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการทำเพลงเขาตั้งเป้าหมายใหญ่กว่านั้นในการพาวงบุกตะลุยเข้าสู่วงการเกมยุคใหม่ย้อนกลับไปในปี 2019 เฮอร์แมนเล็งเห็นศักยภาพของเกม VR แนวดนตรีที่กำลังมาแรงที่สุดอย่างบีทซาเบอร์เขาไม่ได้รอให้ค่ายเกมมาติดต่อแต่เขาใช้วิธีทวีตข้อความตามตื้อและตามง้อทีมพัฒนาเกมด้วยตัวเองผ่านโซเชียลมีเดียเรียกร้องให้เอาเพลงของ Dragon Force เข้าไปเป็นบททดสอบขีดจำกัดของผู้เล่น VR เฮ้ยทีมบีทซาเบอร์ยุคกีตาร์ฮีโร่คนนิ้วล็อกกันมาทั้งโลกแล้วถึงเวลาที่พวกมึงต้องเอาเพลงของพวกกูไปทำให้คนเล่น VR แขนหลุดกันบ้างแล้วเว้ยแต่ผู้พัฒนาเกมไม่ได้ใจอ่อนง่ายๆแบบนั้นครับคำขอของเฮอร์แมนเงียบหายไปในสายลมไม่มีคำตอบไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆกลับมาเขาต้องกลับไปตื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่าน Twitter และช่องทางต่างๆอยู่นานหลายปีโดยไม่รู้ผลลัพธ์ว่าจะสำเร็จหรือไม่ความพยายามมาราธอนครั้งนี้จะไปสิ้นสุดลงที่ตรงไหนและเพลงของ Dragon Force จะได้ไปโลดแล่นอยู่ในโลกของเกม VR จริงหรือเปล่าตลอดระยะเวลากว่าทศวรรษนับตั้งแต่มาร์ค ฮัดสันก้าวเข้ามารับหน้าที่ฟรอนต์แมนของวง Dragon Force เขาต้องแผดเสียงร้องเพลงที่เต็มไปด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับอัศวินมังกรและเวทมนต์แฟนตาซีตะวันตกมาโดยตลอดแต่ภายใต้ภาพลักษณ์นักรบมังกรเหล็กสุดดุดันนั้นมาร์คมีความหลงไหลในวัฒนธรรมแบบโอตาคุซ่อนอยู่เต็มเปี่ยมเขาคือเนิร์ดตัวยงที่บ้าคลั่งอนิเมะญี่ปุ่นและวิดีโอเกมแนว JRPG ขั้นสุดและเมื่อสะสมบารมีในวงการมามากพอในที่สุดปี 2023 มาร์คก็ตัดสินใจประกาศสักดาในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วยการปล่อยอัลบั้มโซโล่ชุดแรกในชีวิตที่มีชื่อว่า Starbound Stories อัลบั้มนี้คือการฉีกกรอบออกจากเงาของ Dragon Force อย่างสิ้นเชิงมาร์คโยนดาบและโล่ทิ้งไปและหยิบเอาแรงบันดาลใจจากอนิเมะและวัฒนธรรมป๊อปญี่ปุ่นมาสร้างเป็นผลงาน Power Metal ที่ฟังดูสว่างไสวรวดเร็วและให้ความรู้สึกเหมือนกำลังฟังเพลงเปิดอนิเมะสุดอลังการแต่ที่ทำให้แฟนเมทัลต้องตาค้างคือรายชื่อแขกรับเชิญในอัลบั้มนี้ครับมาร์คโชว์คอนเนคชั่นระดับเทพด้วยการดึงตัวซูมือกีตาร์ระดับตำนานจากวง Power Metal อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอย่างกาวเนเรียสมาร่วมโซโล่กีตาร์สุดโหดและที่เซอร์ไพรส์แฟนคลับ Dragon Force ที่สุดคือการกลับมาร่วมงานกันของเฟรเดริก เลอแคลร์อดีตมือเบสของวงการมาร่วมเล่นเบสในอัลบั้มเดี่ยวของมาร์คเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่ามิตรภาพของพวกเขายังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนความบ้าคลั่งในวัฒนธรรมญี่ปุ่นของมาร์คไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำเพลงครับเพราะมันได้พุ่งทะยานไปสู่วงการที่ไม่มีใครคาดคิดนั่นคือวงการนักพากย์ด้วยความสามารถทางน้ำเสียงและการถ่ายทอดอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมในที่สุดมาร์คก็ได้รับโอกาสสำคัญในการร่วมพากย์เสียงตัวละครที่ชื่อฮายาชิในอนิเมะแอคชั่นไซไฟสุดฮิตอย่างแดนดาแดนซีซั่น 2 ตอนที่ 6 ซึ่งออกอากาศสตรีมมิ่งผ่านทาง Netflix เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2025 ที่ผ่านมาการก้าวข้ามจากฟรอนต์แมนสายสปีดเมทัลสู่นักพากย์อนิเมะระดับโลกคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่ามาร์ค ฮัดสันได้เติบโตจนมีตัวตนที่แยกขาดมีเส้นทางศิลปินที่แข็งแกร่งเป็นของตัวเองและกลายเป็นเสาหลักอีกต้นที่ทำให้จักรวาลของพวกเขาขยายขอบเขตไปไกลกว่าดนตรีเมทัลแบบเดิมๆ ในขณะที่หน้าฉากมาร์ค ฮัดสันกำลังสนุกกับโปรเจกต์เดี่ยวและงานพากย์เสียงอนิเมะหากเราแพนกล้องมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคู่ขนานกันในหลังบ้านคุณจะพบว่า2บอสใหญ่อย่างเฮอร์แมนลีและแซมทอดแมนก็ไม่ได้อยู่เฉยแต่พวกเขากำลังใช้มันสมองปั้นความกาวให้กลายเป็นเม็ดเงินและมิตรภาพได้อย่างเหนือชั้นเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นในสตรีมทวิสต์วันหนึ่งเมื่อเฮอร์แมนและแซมดึงตัวเอลิสลีดนักร้องนำสาวพราวเสน่ห์จากวงเมอร์เดิร์นเมทัลอามารันท์มาร่วมแจมพูดคุยในไลฟ์สดจู่ๆทั้ง3คนก็นึกสนุกและช่วยกันแต่งเพลงปั่นๆขึ้นมาสดๆกลางสตรีมโดยตั้งชื่อสุดกาวให้มันว่า Cyber Sausage Fest
ใครจะไปคิดว่าไอ้เพลงเก่าๆวันนั้นจะทำให้พวกเขาค้นพบเคมีที่เข้ากันแบบสุดขีดเฮอร์แมนและแซมจึงตัดสินใจสานต่อความบ้าคลั่งนี้เขาหยิบเอาแทร็กดิสโก้เมทัลที่เตรียมไว้สำหรับอัลบั้มใหม่อย่าง Doomsday Party มาปัดฝุ่นและเชิญอลิสกลับมาร้องร่วมฟีเจอริ่งทำเป็นเวอร์ชั่นดูเอทอย่างเป็นทางการซะเลยการคอลแลบครั้งนี้ลงตัวอย่างเหลือเชื่อนำไปสู่การแพ็คกระเป๋าออกทัวร์คอนเสิร์ตร่วมกันถึง2ยกใหญ่เริ่มจากช่วงปลายปี 2023 ในทัวร์อเมริกาเหนือที่ Dragon Force ยืนหนึ่งเป็นวงหลักโดยมี Amaranth เป็นวงเปิดก่อนที่ความมันจะถูกยกระดับขึ้นสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 กับทัวร์ยุโรปที่คราวนี้ทั้ง2วงกอดคอกันจัดโคเฮดไลเนอร์ทัวร์ออกสตาร์ทประจันบานเวทีแรกที่เมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีอย่างยิ่งใหญ่และในขณะที่มิตรภาพระหว่างวงกำลังเบ่งบานอีกหนึ่งเส้นเรื่องธุรกิจที่เข้มข้นไม่แพ้กันก็กำลังดำเนินอยู่หลังม่านค่ายเพลงเมทัลยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างเนปาล์มเรคคอร์ดพยายามตามจีบหอบสัญญาก้อนโตมาประเคนให้แต่เฮอร์แมนลีผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมากับวงการนี้เกือบ20 ปีไม่ยอมเซ็นสัญญาง่ายๆเขาตั้งการ์ดสูงและปฏิเสธข้อเสนอของเนปาล์มเรคคอร์ดไปถึง2 ปีเต็มเขาต้องการความมั่นใจ 100% ว่าค่ายใหม่จะต้องไม่เข้ามาก้าวก่ายอิสระในการทำดนตรีจนกระทั่งระหว่างการออกทัวร์เฮอร์แมนได้นั่งจับเข่าคุยหลังเวทีกับเพื่อนร่วมทัวร์อย่าง Vision of Atlantis ซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดของเนปาล์มเรคคอร์ดอยู่แล้วเพื่อนร่วมทัวร์ได้ยืนยันถึงความเป็นมืออาชีพของค่ายว่าที่นี่เคารพศิลปินอย่างแท้จริงคำยืนยันนี้เองที่ทุกกำแพงความระแวงของเฮอร์แมนจงพังทลายในที่สุด Dragon Force ก็ยอมจดปากกาเซ็นสัญญากับเนปาล์มเรคคอร์ดอย่างเป็นทางการเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเฮอร์แมนและแซมไม่ได้เป็นแค่มือกีตาร์ปั่นนิ้วไฟแรปแต่พวกเขาคือนักเจรจาธุรกิจที่ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อและเตรียมจัดทัพพร้อมรบสำหรับมหาสงครามในอัลบั้มต่อไปหลังจากเซ็นสัญญาคว้าทรัพยากรระดับโลกจากค่ายเนปาล์มเรคคอร์ดมาไว้ในมือมังกรเหล็กก็พร้อมแล้วที่จะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพวกเขาไม่ได้แก่เกินกว่าจะสับกีตาร์ความเร็วแสงในเดือนมีนาคมปี 2024 Dragon Force ปล่อยผลงานระดับอภิมหาโปรเจกต์อัลบั้มชุดที่ 9 ที่มีชื่อว่า Warp Speed Warriors ออกมาทะลวงโสตประสาทแฟนๆซึ่งผลงานชิ้นนี้ไม่ใช่การทำแบบสุกเอาเผากินตามกระแสแต่เฮอร์แมนยืนยันเองว่านี่คือผลงานจากการบ่มเพาะไอเดียสร้างสรรค์มานานถึง4 ปีเต็มเพื่อให้ออกมาเป็นอัลบั้มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดความน่าสนใจของอัลบั้มนี้คือมันเป็นสตูดิโออัลบั้มแรกที่อเลเซียวิกิลได้ฝากฝีไม้ลายมือบันทึกเสียงเบสในฐานะสมาชิกตัวจริงอย่างเป็นทางการและทันทีที่วางขาย Warp Speed Warrior ก็สามารถพุ่งทะยานขึ้นไปคว้าอันดับที่ 40 บน UK อัลบั้มชาร์ตได้สำเร็จการกลับมาติดชาร์ตใหญ่ระดับประเทศได้อีกครั้งในยุคที่สตรีมมิ่งครองเมืองแม้จะผ่านยุคกีตาร์ฮีโร่มาเกือบ20 ปีมันคือบทพิสูจน์ว่าฐานแฟนคลับเดนตายของมังกรตัวนี้ยังคงเหนียวแน่นแต่สิ่งที่เติมเต็มความฝันของแฟนเพลงคือการมาของแทร็กที่มีชื่อว่า Power of Triforce ตลอด20 ปีที่ผ่านมา Dragon Force ถูกตั้งฉายาว่าเป็นวง Nintendo Metal แต่พวกเขาไม่เคยทำเพลงที่ทีบิวให้กับวิดีโอเกมของค่าย Nintendo แบบตรงๆเลยสักครั้งจนกระทั่งแท็กนี้พวกเขาจัดเต็มแต่งเพลงเพื่อคาราวะเกมระดับตำนานอย่าง The Legend of Zelda มันคือการโอบรับฉายา Nintendo Metal อย่างเต็มภาคภูมิเสียทีและเพื่อเป็นการหยามหน้าพวกชอบตีกรอบว่าเพลงเมทัลต้องดาร์กและหม่นหมองเท่านั้น Dragon Force ตัดสินใจเอาเพลงป๊อปหวานแหววระดับโลกอย่าง Wildest Dream ของ Taylor Swift มาคัฟเวอร์ใหม่ให้กลายเป็นเพลงสปีดเมทัลสุดวิปลาสสับกระเดื่องคู่200 BPM และเมื่อพูดถึง Pop Culture สิ่งที่พวกเขาขาดไม่ได้คือวิดีโอเกมจำวีรกรรมของเฮอร์แมนที่ไปตามตื้อผู้สร้างเกมบีซาเบอร์ตั้งแต่ปี 2019 ได้ไหมครับความพยายามมาราธอนหลายปีนั้นสำเร็จผลในที่สุดเพลงของพวกเขาถูกบรรจุลงในเกมเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ได้ฟันบล็อก VR จนแขนหลุดแถมยังพาตัวเองไปโผล่ในเกมมหาชนอย่าง Fortnite Festival อีกด้วยแต่ความพีคสุดในแง่ของธุรกิจเกมเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2024 เมื่อค่ายเกมมือถือยักษ์ใหญ่อย่าง Supercell เจ้าของเกม Brawl Stars เกมระดับอภิมหาโปรเจกต์ที่มียอดดาวน์โหลดทะลุ 1,000 ล้านครั้งทั่วโลกตัดสินใจลงทุนจ้างให้วงแต่งเพลงออริจินัลขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะDragon Force แต่งเพลง A Drago Tale เพื่อใช้เปิดตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า Drago และที่โคตรจะ Exclusive คือ Drago คือตัวละครตัวแรกในประวัติศาสตร์ของเกมที่ถือกีตาร์แถมยังเป็นนักรบขี่มังกรซึ่งชื่อ Drago ในภาษาละตินก็แปลว่ามังกรช่างเป็นการออกแบบตัวละครที่คาราวะวง Dragon Force แบบตรงตัวเป๊ะๆนี่คือการยืนยันว่าวงไม่ได้แค่ก่อกระแสเกมแต่ค่ายเกมระดับโลกต่างหากที่ต้องการตัวพวกเขาไปสร้างแบรนดิ้งและภาพจำที่ทรงพลังตำนานของพวกเขาไม่ได้ถูกจา
าลึกไว้แค่บนหน้ากระดาษของประวัติศาสตร์เมทัลแต่มันถูกฝังลากลึกลงไปในโลกของวิดีโอเกมและป๊อปคัลเจอร์อย่างสมบูรณ์แบบและไม่มีวันตาย ในขณะที่ชื่อเสียงของมังกรเหล็กกำลังโบยบินอยู่บนจุดสูงสุดของยุคใหม่ทะลวงกำแพงชาร์ตเพลงและฝังตัวอยู่ในป๊อปคัลเจอร์อย่างยิ่งใหญ่แต่หลังม่านความสำเร็จนั้นฟรอนต์แมนผู้ยืนแผดเสียงอยู่หน้าสุดของเวทีอย่างมาร์ค ฮัสสันกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่มองไม่เห็นมันไม่ใช่อุบัติเหตุรถคว่ำไม่ใช่ความขัดแย้งในวงแต่มันคือวิกฤตเงียบที่แสนเจ็บปวดและบ่อนทำลายชีวิตของนักดนตรีอย่างช้าๆนั่นคืออาการสูญเสียการได้ยินและภาวะหูอื้อรุนแรงตลอดระยะเวลากว่าทศวรรษที่มาร์คต้องยืนอยู่หน้าลำโพงมอนิเตอร์และตู้แอมป์ที่สายกระสุนเสียงระดับ 200 BPM ใส่หูคืนแล้วคืนเล่าอาการหูอื้อที่เคยเป็นแค่เสียงวิงวิงเบาๆค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นเสียงหวีดแหลมที่ดังสะท้อนอยู่ในหัวมันรบกวนการใช้ชีวิตและกำลังจะพรากสิ่งที่มีค่าที่สุดของนักร้องไปหากเรามองย้อนกลับไปมันคือภาพที่เปรียบเทียบเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังและสะเทือนใจที่สุดครับถ้าเป็นบาดแผลทางกายกระดูกร้าวหรือเลือดตกยางออกมาร์คพร้อมที่จะเสี่ยงตายและฝืนทนเจ็บเพื่อแฟนเพลงได้เสมอแต่สำหรับปี 2026 นี้เขาไม่อาจฝืนธรรมชาตินี้ได้อีกแล้วเพราะอวัยวะที่กำลังจะพังทลายไม่ใช่แขนหรือขาแต่มันคือหูซึ่งเปรียบเสมือนลมหายใจและชีวิตของนักดนตรีหากเขายังดึงดันที่จะออกทัวร์คอนเสิร์ตและปะทะกับกำแพงเสียงที่บ้าคลั่งทุกค่ำคืนเขาอาจจะต้องสูญเสียการได้ยินไปตลอดกาลจนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี 2026 แฟนๆทั่วโลกก็ต้องใจหายเมื่อช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของวง Dragon Force ได้ออกแถลงการสำคัญแต่มันไม่ใช่การประกาศไล่ออกหรือการลาออกอย่างถาวรตามที่หลายคนกลัวครับวงระบุอย่างชัดเจนว่ามาร์ค ฮัสสันเพียงแค่ขอพักการทัวร์คอนเสิร์ตชั่วคราวเพื่อไปโฟกัสกับการรักษาการได้ยินที่เหลืออยู่และการดูแลสุขภาพในระยะยาวการประกาศครั้งนี้ทิ้งมวลอารมณ์ความเศร้าไว้กับแฟนๆที่จะไม่ได้เห็นเขากระโดดโลดเต้นอยู่หน้าเวทีไปอีกพักใหญ่แต่ในขณะเดียวกันแถลงการฉบับนี้ก็ได้ทิ้งแสงสว่างแห่งความหวังเอาไว้ในประโยคสุดท้ายเช่นเดียวกันเมื่อวงยืนยันหนักแน่นว่าพวกเรากำลังมีผลงานเพลงใหม่ที่ทำร่วมกันทั้งมาร์คและอลิซาอยู่ในกระบวนการสร้างสรรค์นี่คือบทพิสูจน์ว่ามาร์ค ฮัสสันยังไม่ได้หายไปไหนเขายังคงเป็นกระดูกสันหลังเป็นเส้นเสียงแห่งมังกรเหล็กในสตูดิโอและเป็นครอบครัวของ Dragon Force อย่างเต็มตัวเสียงแผ่นสูงที่คุ้นเคยอาจจะต้องเงียบลงชั่วคราวบนเวทีทัวร์แต่มันคือการถอยเพื่อรักษาชีวิตเพื่อรอวันที่จะกลับมาคำรามให้โลกสั่นสะเทือนได้อีกครั้งแต่วิถีของมังกรเหล็กไม่เคยมีคำว่ายอมจำนนเมื่อต้องเผชิญกับสูญญากาศที่หน้าเวทีแมนลีและผองเพื่อนจึงตัดสินใจเดินหมากครั้งสำคัญที่สุดในรอบ 15 ปีเพื่อให้พายุหมุนความเร็วแสงลูกนี้ยังคงพัดต่อไปวันที่ 6 พฤษภาคมปี 2026 วงการเมทัลทั่วโลกต้องสั่นสะเทือนด้วยประกาศช็อกวงการเมื่อ Dragon Force เปิดตัวอลิซาไวท์กรูซเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการอลิซาคือราชินีสายเดสเมทัลแห่งความดุดันผู้เคยทำหน้าที่ฟรอนต์วูแมนแผดเสียงคำรามพาวง Arch Enemy ตัวทั่วโลกมาอย่างยาวนานถึง 12 ปีก่อนจะเพิ่งแยกทางกันไปเมื่อปลายปี 2025 จุดเด่นที่ทำให้โลกซูฮกเธอคือพรสวรรค์ขั้วตรงข้ามเธอสามารถวากและสำลอกเสียงได้อย่างโหดเยี่ยมระดับปีศาจสลับกับการร้องเสียงคลีนได้อย่างทรงพลังและไร้รอยต่อการดึงตัวอลิซามาร่วมวงไม่ใช่การหาอะไรมาแทนที่มาร์ค ฮัสสันแบบฉุกเฉินครับแต่มันคือแผนการขยายจักรวาลดนตรีที่วงแอบซุ่มทดลองเคมีกันมาสักพักแล้วย้อนกลับไปในอัลบั้ม Warp Speed Warrior วงเคยเชิญอลิซามาร่วมแจมในเพลง Burning Heart เวอร์ชัน Alternative ซึ่งผลลัพธ์มันระเบิดระเบ้อเกินคาดแมนลีเล็งเห็นทันทีว่าการเอาเสียงวากเดือดๆมาสับคู่กับกีตาร์สปีดเมทัลคือมิติใหม่ที่จะทำลายทุกขีดจำกัดดังนั้นตำแหน่งของเธอจึงถูกประกาศแต่งตั้งให้เป็นนักร้องนำร่วมซึ่งถือเป็นนักร้องนำหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของวงแผนดั้งเดิมของวงคือตั้งใจจะให้อลิซามายืนประสานพลังแผดเสียงคู่กับมาร์คบนเวทีทัวร์คอนเสิร์ตฉลองครบรอบ 20 ปีอัลบั้ม Inhuman Rampage ในปี 2026 นี้แต่เมื่อมาร์คต้องเผชิญกับวิกฤตหูอื้อกระทันหันอลิซาจึงต้องก้าวขึ้นมาถือธงนำทัพหน้าเวทีแบบเต็มตัวเพียงแค่ 3 วันหลังจากการประกาศข่าวใหญ่ในวันที่ 9 พฤษภาคม 2026 ทัพมังกรเหล็กโฉมใหม่ก็ประเดิมสนามรบทันทีในเทศกาลดนตรียักษ์ใหญ่ Welcome to Rockville เพื่อให้ช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่าน
นี้ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบวงได้ดึงตัวบิลลี่วิลกินมือกีตาร์และนักร้องมากพรสวรรค์เข้ามาช่วยอุดช่องโหว่ซัพพอร์ตในลายร้องประสานเสียงสูงสไตล์ Power Metal ที่มาร์คเคยทำไว้การแสดงสดวันนั้นคือการประกาศสักดาว่า Dragon Force ยังคงบทขยี้ทุกเวทีได้ดุดันเช่นเดิมแม้ว่าปี 2026 จะเป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารแต่วงก็เลือกที่จะมองไปสู่อนาคตพร้อมเดินหน้าลุยโปรเจกต์ทำสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 10 อย่างเต็มกำลังและสิ่งที่ทำให้แฟนเพลงตั้งตารอคอยมากที่สุดคือการยืนยันจากวงว่าในอัลบั้มที่ 10 นี้เราจะได้ยินทั้งเสียงร้องของมาร์ค ฮัสสันและอลิซาไวท์กรูซประชันกันอย่างแน่นอนการก้าวสู่ทศวรรษใหม่ของ Dragon Force ไม่ใช่การผลัดเปลี่ยนเพื่อลืมเลือนอดีตแต่มันคือการอัปเกรดตัวเองให้กว้างใหญ่และอันตรายยิ่งกว่าเดิมพวกเขาพร้อมแล้วที่จะโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้งด้วยปีกที่แข็งแกร่งขึ้นและเสียงคำรามที่ดังกึกก้องข้ามขีดจำกัดของสายพันธุ์ตลอดระยะเวลากว่า 2 ทศวรรษบนเส้นทางดนตรีเรื่องราวของ Dragon Force เต็มไปด้วยความย้อนแย้งที่งดงามที่สุดเรื่องหนึ่งในวงการ Heavy Metal ในสายตาของนักวิจารณ์ฝีปากกล้าหรือพวก Elite สาย True Metal พวกเขาอาจถูกมองข้ามถูกปรามาสว่าเป็นแค่วงดนตรีล้อเลียนเป็นมีมแบนด์ที่ทำตัวเกาๆไปวันๆหรือถูกจดจำในฐานะวงดนตรีจากเกมกีตาร์ฮีโร่ที่โด่งดังขึ้นมาได้เพราะโชคช่วยแต่ความจริงที่โลกต้องจารึกไว้ก็คือภายใต้ภาพลักษณ์ความกาวและหน้าตาของความเป็นมีมบนโลกอินเทอร์เน็ตเพลงสปีดเมทัลความเร็วทะลุนรกของพวกเขานี่แหละครับที่เป็นแรงบันดาลใจจุดประกายให้เด็กวัยรุ่น Gen Y Gen C ไปจนถึง Gen Alpha ทั่วโลกโยนจอยสติ๊กกีตาร์พลาสติกทิ้งแล้วหันมาจับกีตาร์ของจริงเพื่อฝึกฝนทักษะการสับกีตาร์ขั้นสูงจนเกิดเป็นมือกีตาร์สายปั่นรุ่นใหม่ขึ้นมาประดับวงการนับไม่ถ้วน Dragon Force ไม่เคยมองว่าวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องไร้สาระในขณะที่วงดนตรีรุ่นใหญ่หลายวงพยายามต่อต้านกระแสโลกที่เปลี่ยนไปหรือรู้สึกเสียศักดิ์ศรีที่ถูกเรียกว่าเป็นวงดนตรีประกอบวิดีโอเกมเฮอร์แมนลีและแซมชอตแมนและผองเพื่อนกลับเลือกที่จะโอบรับมรดกและความเป็นมีมของตัวเองไว้อย่างเต็มภาคภูมิพวกเขาใช้มันเป็นอาวุธสร้างช่องทวิสต์เล่นเกมกับแฟนคลับแต่งเพลงคาราวะเซลดาและยอมรับการทำเพลงให้ตัวละครในเกมมือถืออย่าง Brawl Star ทัศนคติที่เปิดกว้างและไร้กำแพงอีโก้นี้เองที่ทำให้ Dragon Force กลายเป็นสะพานที่เชื่อมความแข็งแกร่งที่สุดระหว่าง2โลกที่เคยอยู่ห่างไกลกันอย่างวัฒนธรรมเกมเมอร์และดนตรี Heavy Metal พวกเขาดึงเอาเด็กติดเกมให้กลายมาเป็นชาวร็อกและพาชาวร็อกให้เปิดใจรับวัฒนธรรมป๊อปยุคใหม่ได้อย่างกลมกลืนจุดเริ่มต้นของ2มือกีตาร์หนุ่มในลอนดอนสู่การเปลี่ยนผ่านของนักร้องนำการผัดใบของสมาชิกอุบัติเหตุเฉียดตายวิกฤตโรคระบาดไปจนถึงการสูญเสียการได้ยินทุกบาดแผลทุกอุปสรรคไม่เคยทำให้มังกรเหล็กตัวนี้หยุดบินได้เลยพวกเขายังคงอัปเกรดตัวเองลอกคราบและขยายจักรวาลดนตรีให้กว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตำนานของ Dragon Force จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของดนตรีที่เล่นกีตาร์ได้เร็วที่สุดในโลกแต่มันคือเรื่องราวของผู้รอดชีวิตที่สอนให้เรารู้ว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนหรือใครจะนิยามว่าคุณเป็นตัวตลกแค่คุณสนุกและเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเองคุณก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจดจำในแบบที่ไม่มีใครก๊อปปี้ได้อีกเลย